ชีวิตคืออะไรเนี่ยชีวิตคืออะไรชีวิตก็คือรูปนามขันธ์ห้าแล้วก็บรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าที่สำนักช่วงนี้นะครับจะมีญาติโยมชาวสิงคโปร์มาร่วมปฏิบัติธรรมบ่อยนะครับก็เลยได้พิมพ์หนังสือคู่มือปฏิบัติธรรมแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษโยมอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็ลองอ่านบทความตรงนี้ดูนะบทความตรงนี้โยมเห็นชัดไหมเนี่ยเห็นชัดเจ้าค่ะบทความนี้เห็นชัดไหมครับเห็นชัดค่ะชัดนะค่ะอ่าให้เวลาโยมอ่านบทความนี้1 นาทีอ่าที่ในห้องไลน์เห็นชัดไหมคะนี่ก็ขยายแล้วนะขยายแล้วอ่าโอเคอ่านบทความนี้แล้วมีคำถามไหมก็ถามได้เลยในระหว่างที่อ่านบทความนะก็อ่านำไหว้พระพร้อมกันก่อนนะอ่านบทความไปด้วย โอ้โห ไหว้พระพร้อมกันไปด้วยนะย้ายเสียเวลานะครับโอเคก็ก็เชิญทุกพร้อมท่านกันนะกับพระอาครับจารย์นำใช่ไหมเจ้าคะโอครับเคค่ะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกะโรมะเซนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะช่วงนี้ก็อ่านบทความนี้ให้จบก่อนนะแล้วก็ขอเชิญทุกท่านแล้วก็น้อมกราบมีประเด็นพระอาจารย์คำถามอะไรก็ถามได้ก็จะได้บรรยายไปตามคำถามเดี๋ยวโยมขอให้ทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์ก่อนนะคะขอเชิญทุกท่านน้อครับมกราบพระอาจารย์เจริญพประเสริฐรนะคะเจริญพรแล้วก็พระคุณเจ้าก็ทุกรูปทุกท่านค่ะกราบก็ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับที่ร่วมฟังค่ะอยู่ด้วยนะครับผู้มีอายุการพรรษามากกว่ากับผมทุกท่านแล้วก็เจริญพรญาติโยมผู้สนใจฟังธรรมทุกท่านวันนี้ก็เป็นที่ประเทศไทยก็วันที่30นะมีนาคม ก็ได้รับปากนะครับโยมเจนนี่บรรยายธรรมนะครับวันนี้ก็เตรียมข้อมูลเรื่องการแก้ไขแก้ไขกรรมล้างบาปนะแก้ไขกรรมล้างบาปโดยเฉพาะคำว่าล้างบาปเนี่ยเราก็มีครูบาอาจารย์นะครับก็บอกว่าบาปล้างไม่ได้นะเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่แตกต่างจากศาสนาอื่นๆที่มีพระเจ้านะเป็นผู้ล้าง แต่จริงๆแล้วนะครับคำว่าล้างบาปในคำนี้นี่พระพุทธเจ้าใช้บ่อยนะใช้บ่อยเพราะว่าศาสนาเดิมของคนชมพูทวีปคนอินเดียเนี่ยเขาก็มีการล้างบาปของเขาอยู่เหมือนกันนะครับศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะผู้เจ้าก็ใช้คำนี้นะครับคือใช้คำว่าล้างบาปนี้มาใช้ในคัมภีร์พุทธแต่คนละวิธีนะคนละวิธีคนละอ่าสภาวะธรรมกันนะครับวันนี้ก็จะได้มาอธิบายว่าสภาวะธรรมของการล้างบาปที่เป็นไปด้วยสติสมาธิปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่เป็นมรรคมีองค์8ตามหลักพุทธนี่มีข้อมูลอย่างไรบ้างนะครับอ้าวพอโยมอ่านข้อความหน้านี้แล้วเนี่ยโยมเห็นประเด็นของการล้างบาปไหมครับพอเห็นประเด็นไหมอ่าอ่านข้อความนี้แล้วพอเห็นประเด็น
เรื่องการการล้างบาปหรือไม่ครับหลังจากอ่านข้อความนี้แล้วขอสักท่านหนึ่งนะช่วยอ่าสรุปประเด็นว่าตกลงแล้วการล้างบาปตามแนวพุทธนี่มันน่าน่าจะเป็นไปในแง่มุมไหนลองอ่านให้จบนะแล้วก็ลองช่วยสรุปอ่าประเด็นนะครับว่าแง่มุมที่ศาสนาพุทธได้กล่าวถึงการล้างบาปนะครับท่านได้กล่าวไว้ในอ่ามุมมองไหนนะครับซึ่งมีความต่างจากคำสอนของศาสนาอื่นๆนะก็พออ่านเห็นนะใครพอจะสรุปประเด็นตรงนี้ได้บ้างครับสักท่านหนึ่ง เอเอกสารเรื่องนี้นะครับก็คือเป็นข้อมูลในหนังสือที่พิมพ์แจกผู้มือผู้ปฏิบัติธรรมที่ธรรมโมลีนะครับที่เขาใหญ่พิมพ์10,000เล่มนะถ้าใครสนใจก็ไปรับฟรีนะครับแจกฟรีถ้าใครไปต่างประเทศนะครับก็ไปขอได้ทั้งหมดฟรีนะครับ140 หน้าประเด็นที่เป็นภาษาไทยนะครับก็คือว่านี่นะครับพระพุทธเจ้านะครับหลังจากพระองค์ตรัสรู้แล้ว หรือปัญญานะครับปัญญาที่เกิดขึ้นนะกับพระองค์นั้นก็ทำให้เกิดความรู้แจ้งในเรื่องขันธ์ห้านะว่ารูปนามขันธ์ห้านี่แหละแม้ว่าเราเองนะครับจะมีคำสอนของครูบาอาจารย์ของศาสดาต่างๆที่จะมีคำสอนเพื่อการพัฒนาขันธ์ห้าไปในทางบุญกุศลก็สามารถชักนำชีวิตนะครับจิตวิญญาณนี่แหละให้ได้ประสบกับความสุขด้วยวิบากกรรมนะครับที่เป็นบุญนะครับได้แต่ไม่ว่าจะพัฒนาให้เกิดความสุขอย่างไรแต่ด้วยภาวะของความเป็นขันธ์ห้าที่เป็นสังคตธรรมที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเนี่ยนะคือความรู้สึกนึกคิดต่างๆนะครับทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยเป็นภาวะปรุงแต่งขึ้นของธาตุของเหตุปัจจัย ไม่มีการรับรู้ใดนะครับหรือว่ารูปนามกายใจใดที่ตั้งขึ้นเองหรือว่าเป็นไปเองและก็ไม่ได้เป็นไปแบบเป็นเป็นตัวตนที่เป็นอัตตาอย่างที่รู้สึกกันอย่างที่เข้าใจกันแต่ล้วนมาจากเหตุปัจจัยที่ส่งเสริมกันมาส่งเสริมกันมาสืบทอดกันมาหลายๆปัจจัยประกอบกันก็เหมือนกับการที่โยมได้ยินเสียงตอนนี้นี่มีเหตุปัจจัยอะไรบ้างทำให้โยมได้ยินเสียงอาตมาแล้วโยมเข้าใจในคำพูดโยมลองนึกถึงเหตุปัจจัยนะที่ทำให้โยมได้ยินเสียงอาตมาและไม่ใช่แค่ได้ยินนะครับสามารถเข้าใจในความหมายของเสียงนั้นด้วยอันดับแรกนะครับก็คือมีสื่อนะสื่อที่สามารถเชื่อมต่อโลกนะครับทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีระบบไฟฟ้ามีระบบเครื่องจอและในเครื่องจอนั้นประกอบด้วยชิ้นส่วนอีกเป็นพันชิ้นนะและมาจากภูมิความรู้ของนักวิทยาศาสตร์ที่สะสมมาเป็นร้อยปีนะครับแค่นี้ยังไม่พอเพราะเรามีหูที่จะรับเสียงได้มีหูยังไม่พอต้องมีวิญญาณที่รับรู้ทางหูด้วยนะครับและแค่มีหูวิญญาณยังไม่พอนะครับมันมีช่องว่างระหว่างเสียงกับหูไม่มี
สิ่งใดมาปิดกั้นนะครับ และแค่ฟังเสียงเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังเป็นเสียงที่ถูกสะสมมาด้วยสัญญาที่เป็นคนไทยนะครับ เป็นเสียงที่ถูกสะสมมาด้วยสัญญาที่เป็นคนไทยจึงฟังข้อความต่างๆรู้เรื่องนะครับ การฟังแล้วเข้าใจจึงเกิดขึ้นนะครับ นี่แหละนะครับ คือทุกอย่างเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยแม้แต่ขณะที่โยมกำลังฟังเสียงอยู่นี้ก็เป็นเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยเหล่านี้นะครับ ก็คือความเป็นไปของรูปของนามนั่นเองนะความเป็นไปของรูปแล้วก็นามทำให้เกิดการรับรู้ทางตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกรู้กลิ่นลิ้นรู้รสกายถูกต้องสัมผัสแบ่งไปแล้วก็แบ่งเป็น5ประเภทนะก็คือ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์นะครับ ซึ่งในขันธ์ทั้ง5นี้นะครับ หากใครมีบุญวาสนานะครับ ได้เกิดในประเทศที่มีนักปราชญ์ที่มีผู้รู้นะครับ มีศาสดาสอน ศาสดาก็สอนให้ใช้ขันธ์5นี่แหละ ในการสะสมคุณงามความดีที่เป็นบุญกุศล เพื่ออะไร เพื่อที่จะทรงขันธ์ให้อยู่ได้นานๆ และสามารถพัฒนาความรู้สึกนึกคิดที่เป็นภาวะทางจิตให้เป็นบุญเป็นกุศล และเกิดเป็นกรรมแล้วก็วิบากกรรม ที่จะสืบทอดการรับรู้นะครับ ไปในแต่ละนาทีในแต่ละชั่วโมงในแต่ละวัน และสืบทอดไป จนถึงพบหน้าชาติหน้า ด้วยกำลังของคุณงามความดีนะคุณงามความดีที่มีอานิสงส์เป็นบุญกุศลนะครับศาสดาต่างๆก็สอนไม่ต่างกันนะครับ ก็คือให้ทำความดีละเว้นความชั่วนะครับ แล้วก็สงบจิตสงบใจไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ให้ทุกข์ร้อนไปกับอารมณ์นะแต่โดยปัญญารู้แจ้งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่พระองค์รู้มากกว่านั้น รู้ว่าอะไรครับ รู้ว่ารูปนามขันธ์5นี้นะครับ แม้เราจะใช้พระอาจารย์ไม่ได้ยินค่ะ ค้างค่ะพระอาจารย์ สัญญาณขาดไปใช่ ค่ะ ใช่ไหมครับเนี่ย ใช่เจ้าค่ะ อ่าดังนั้นก็แชร์ใหม่ ตอนนี้ภาพขึ้นจอยังขึ้นไหม ไม่ขึ้นค่ะ มีภาพพระอาจารย์ค่ะ ตอนนี้ขึ้นหรือยังครับ ตอนนี้ภาพ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นจอยังครับ ขึ้นแล้ว ขึ้น เจ้า แล้วค ค่ะ รับ ขึ้นเลยนะ ค่ะ ก็เป็นอันกลับเข้ามาสู่ภาวะปกตินะครับ ค่ะ และบรรยายต่อ อ่า นะด้วยปัญญารู้แจ้งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พระองค์ก็เป็นศาสดาท่านหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นผู้สอนคำสอนที่จะพัฒนาชีวิตสรรพสัตว์ให้เจริญด้วยบุญกุศลให้ได้มีความสุขนะครับ พระองค์ก็ทราบนะครับ ทราบว่ารูปนามขันธ์5นี้ หากเราได้พัฒนาด้วยทานด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยสติปัญญา ก็จะสามารถพัฒนารูปนามขันธ์5นี้นะครับ ให้เจริญสันติสุขนะครับ ห่างไกลจากความทุกข์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เป็นเหตุนำพาไปสู่การเสวยผล ทั้งในชาตินี้ชาติหน้านะครับ ที่เป็นมั่งมีด้วยโภคทรัพย์นะมั่งมีด้วยภาวะสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง และก็ส่งเสริมถึงขั้นที่ว่าไปถือกำเนิดในภพชาติที่เป็นสุขคตินะครับ ที่มากด้วยความสุข ถ้าเกิดเป็นคนก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ ถ้าสูงขึ้นไปก็เป็นเกิดเป็นเทวดาในชั้นต่างๆ และยิ่งกว่านั้นนะครับหากเป็นผู้ใส่ใจพัฒนากายใจ
ด้วยการเจริญสมาธิฌานก็จะไปเสวยภาวะของจิตนะครับจิตสุขนะสุขสันติสุขทางจิตนะครับโดยที่ไม่ต้องลำบากกับเรื่องร่างกายที่หิวนะครับก็คือมีการเสวยสุขทางจิตด้วยปีติสุขและอุเบกขาในชั้นพรหมโลกนะอันนี้ก็บางศาสนาก็มีสอนนะครับมีสอนโดยเฉพาะศาสนาพุทธเนี่ยก็พระเจ้าก็รู้แจ้งเรื่องนี้พระองค์ก็สอนนะครับ แต่พระองค์นั้นไม่ใช่แค่เป็นผู้รู้ทั่วไปแต่พระองค์เป็นผู้รู้อย่างถึงที่สุดนะอันนี้เป็นความต่างนะก็คือผู้เจ้านั้นเป็นผู้รู้สัพพัญญูรู้ถึงที่สุดรู้ถึงที่สุดว่ารูปนามขันธ์ห้านี้พัฒนาให้สมบูรณ์ด้วยกุศลด้วยบุญด้วยฌานด้วยญาณได้จริงและส่งผลให้เกิดการเสวยผลที่เป็นความสุขอย่างยั่งยืนนานได้จริงแต่พระองค์พบว่าทุกอย่างนั้นมันก็มาจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก็คือมาจากเหตุปัจจัยที่เป็นกรรมที่เป็นบุญนะครับก็ต้องสะสมกันมาทำต้องพูดง่ายๆต้องสะสมกันต้องพยายามกันนะอยากได้อะไรก็ต้องสะสมบุญสะสมกุศลคุณงามความดีนะอยากเสวยชีวิตที่สุขด้วยสมาธิฌานก็ต้องนั่งสมาธิกันนะเพ่งเพียรสมาธิกันทั้งทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับมันคือต้องต้องแสวงหาต้องแสวงหาต้องสะสมหมายสิ่งที่เกิดขึ้นจากภาวะที่ต้องแสวงหาต้องสะสมเนี่ยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าหากใช้ไปเรื่อยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นจากการสะสมเนี่ยหากใช้ไปเรื่อยมันก็จะเป็นยังไงครับช่วยตอบหน่อยเช่นน้ำอยู่ในโอ่งเลยอยู่ดีๆแล้วน้ำมันจะเกิดขึ้นในโอ่งเองไหมครับมันต้องมีเหตุปัจจัยให้น้ำเข้าไปในโอ่งนะมันต้องมีฝนตกต้องมีการเปิดประตูโอ่งเปิดฝาโอ่งให้ฝนเข้าไปได้หรือต้องมีพลังงานจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งขนน้ำนะครับตักน้ำนะครับจากบ่อจากที่อื่นนะครับมาใส่ในโอ่งน้ำมันจึงจะปรากฏขึ้นมาในโอ่งชีวิตสัตว์ก็เหมือนกันนะครับจะมาดำรงชีวิตขึ้นมาจากท้องพ่อท้องแม่มาเป็นมนุษย์นี่แหละครับมันไม่ได้อยู่ที่ดีมันจะเป็นขึ้นมาเองนะครับมันถูกสะสมมาสะสมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเอ่อเหตุปัจจัยมานะครับก็เหมือนน้ำที่อยู่ในโอ่งนะครับและน้ำที่อยู่ในโอ่งนะครับมันจะเกิดเป็นประโยชน์สุขมันก็ต้องนำไปใช้นะไปใช้บุญกุศลต่างๆเหมือนกันนะครับมันก็ต้องมีการเสพเสวยนะเสพเสวยก็คือการสุขนะครับสุขไปกับตัวลมนั้นซึ่งการที่เราเสพเสวยนะตรงนั้นนะครับมันไม่ใช่แค่แค่เสพไปตามกรรมนะแต่มันเสพไปด้วยตัณหาอุปาทานการเสพเสวยตัวอารมณ์ที่เป็นสุขนะมันเป็นการเสพเสวยด้วยภาวะจิตที่เป็นอวิชชาตัณหาอุปาทานนะครับฉะนั้นมันจึงไม่อาจบริสุทธิ์ได้จริงนะต่อให้มีบุญกุศลมาให้เราได้มีโอกาสเสพเสวยสุขด้วยการเกิดมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเทวดาเป็นพรหมนะครับแต่อาการที่เสพเสวยวิบากของตัวลมนั้นมันเป็นการเสพเสวยด้วยจิตโมหะเป็นอวิชชาตัณหาอุปาทานนะครับมันจึงไม่สามารถหลุดไปจากภาวะของกิเลสได้เลยนะการทำบุญเพื่อเสพเสวยแต่กระบวนการของเสพเสวยนะมันกลายเป็นการพอกพูนกิเลสซะงั้นนะและเมื่อเสพเสวยแล้วภาวะของบุญกุศลนั้นก็เหมือนน้ำในโอ่งเมื่อเสพเสวยนำไปใช้มากๆน้ำในโอ่งไปไงครับมันก็ลดลงหายไปเกิดเป็นเทวดาเป็นเศรษฐีมันก็ต้อง
ลดถอยหายไปนะครับ ถึงทรัพย์สมบัติจะยังมีนะครับ แต่ภาวะละร่างกายที่จะไปเสพเสวยนะมันก็แก่ชราไปทุกวันทุกวันทุกวัน หรือไปเป็นเทวดาพรหมนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีภาวะของการแก่ชรานะ แต่มันก็มีภาวะของการสิ้นบุญสิ้นกรรม หรือหมดกำลังของฌานหมดกำลังของญาณญาณเบื้องต้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ ให้ต้องเลื่อนภพเลื่อนชาติ แล้วก็ไปเสพเสวยตัวอารมณ์กรรมอื่นๆที่สะสมมา มันไม่ได้มีเฉพาะบุญใช่ไหมมันก็มีบาปอะไรบ้างพรหมเทวดาสุดท้ายก็ต้องไปอบายภูมินะครับ ได้ได้อีกนะครับ และคำว่าพรหมเทวดาที่ไปอบายภูมินะเราก็คิดว่าเราด้วยภาวะที่เรามีอานิสงส์แห่งบุญให้ไปเทวดาพรหมเนี่ย การไปอบายภูมิเนี่ยมันก็คงจะพอจะมีแบบผลงานดีๆอยู่บ้างนะครับ แต่โดยหลักการก็คือมันคนละเหตุปัจจัยกัน เหตุปัจจัยที่เป็นบุญแล้วก็เสวยไปแล้ว ทีนี้จะว่าโดยเหตุปัจจัยที่เป็นบาปบ้างแล้ว พอไปเสวยเหตุปัจจัยที่เป็นบาปเนี่ย บุญมันไม่ได้เข้ามาช่วยอะไรเลยนะ เพราะมันคนละเหตุปัจจัยกันดังนั้นเวลาหมดบุญนี่แทนที่จะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นต่ำหรือมนุษย์อีกโน่นมันไปนรกเลยหนูนะครับ ฉะนั้นกระบวนการของรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยพัฒนาอย่างไร มันก็ไม่พ้นนะครับ จากการเวียนว่ายตายเกิดสิ่งเหล่านี้และสิ่งเหล่านี้นี่ หากเรายังไม่เชื่อแบบว่าเวรกรรมชดใช้กรรมชาติหน้ามีจริงมันนรกสวรรค์มีจริงไหมนะครับ เราไม่ต้องเชื่อแบบนั้นก็ได้นะครับ ให้เราดูจากภาวะจิตปัจจุบันของเราเองนะครับ เราก็พยายามทำคุณงามความดีอยู่ในปัจจุบัน แล้วเราก็มีชีวิตที่มีความสุข กับการทำคุณงามความดีนะครับ กับการได้ช่วยเหลือคนรอบข้าง กับการพูดเพราะๆกับคนรอบข้าง กับการได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากผู้รู้นะครับ จากครูบาอาจารย์ มันก็ส่งผลให้เรามีความสุขในชีวิตนะตื่นขึ้นมาแต่ละวันนะ ก็รู้สึกว่ามีความแจ่มใสขึ้นนะได้ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ คือไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับศาสนาก็ได้นะครับ ได้ช่วยเหลือสังคมได้พูดง่ายๆนะแค่ได้กวาดบ้านให้มันสะอาดขึ้นนะมันก็ส่งผลต่อความผ่องใสของจิตของความรู้สึกนะครับ ได้ได้ได้ซักผ้าใหม่ได้กวาดบ้านให้สะอาดขึ้นได้ทำอาหารแบบรสชาติใหม่ๆมันก็เป็นการสร้างความรู้สึกดีๆขึ้นมานะครับในแต่ละวันแต่ถามว่าความรู้สึกดีๆที่เราทำในแต่ละวันน่ะมันรับประกันไหมครับว่าชั่วโมงถัดถัดไปความรู้สึกดีๆเหล่านี้จะยังคงอยู่รับประกันไหมครับ เช่นอย่างนี้นะครับ ณ ชั่วโมงนี้เรามาฟังเทศน์ณ ชั่วโมงนี้เรามารักษาศีล ณ ชั่วโมงนี้เราได้ทำความสะอาดบ้าน ณ ชั่วโมงนี้เราได้กินอาหารอร่อย ณ ชั่วโมงนี้เราได้คุยกับคนที่มีความสุข ณ ชั่วโมงนี้เราได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เจริญตาเจริญใจ แล้วมันรับประกันไหมครับว่าชั่วโมงหน้าจิตเราจะผ่องใสด้วยผลของการกระทำจากชั่วโมงนี้รับประกันไหมครับ ไม่แน่ครับคำตอบคือหากยังมีรูปนามขันธ์ห้าที่มาจากเหตุปัจจัยเนี่ยมันรับประกันไม่ได้เลยนะครับ ว่าชั่วโมงหน้าเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องราวมาทำให้เราต้องทุกข์ต้องเครียดเกิดไฟดับขึ้นมาเกิดป่วยขึ้นมาเกิดได้ยินเสียงให้ตกใจขึ้นมาหากเกิดของหายนึกถึงของบางอย่างที่มันหายขึ้นมาเกิดมีโทรศัพท์บอกข่าวร้ายขึ้นมานะครับไม่ประกันเลยนะครับอันนี้ก็บ่งบอกถึงภาวะรูปนามสังขารนี้
แม้เราจะทำนาทีนี้ชั่วโมงนี้ปีนี้ให้มีความสุขอย่างไรก็ตาม ก็ไม่มีสิ่งใดรับประกันได้ว่านาทีหน้าชั่วโมงหน้าปีหน้า เราจะทรงสันติสุขเช่นนี้ไว้ได้อย่างถาวร หากยังครองขันธ์ห้านี้อยู่ หากยังยึดขันธ์ห้านี้เป็นตัวเป็นตนอยู่นะครับ ซึ่งกระบวนการที่ทำให้ชีวิตวันนี้มีความสุขนะครับ มีสอนทุกศาสนาพุทธก็สอนนะครับ แต่หากยังต้องเสวยสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยอาศัยรูปนามขันธ์ห้านี้นะครับ เป็นตัวเสวยวิบากนะครับ สุขทุกข์ไปกับตัวอารมณ์มันก็หาความแน่นอนไม่ได้เพราะรูปนามขันธ์ห้านี้มันเป็นอะไรครับ มันเป็นอนิจจัง มันเป็นทุกขัง มันเป็นอนัตตาที่ไม่ใช่ตัวตนที่จะบังคับบัญชาให้ได้ดังใจปรารถนาได้นะครับ อุตสาห์ทำร่างกายนี้ให้เรียนสูงให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ไปมันพาแก่ซะงั้นนะอุตสาห์ทำทุกอย่างให้สุขภาพแข็งแรงกินยาแพงๆก็ยังป่วยกันอยู่ทุกปีแหละนะและอยู่ไปก็ใกล้ตายซะงั้นนะทั้งที่พัฒนารูปนามขันธ์ห้าทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งสุขภาพ ทั้งการทำคุณงามความดีถึงขั้นที่ว่ามาบวชเป็นพระเจริญฌานเจริญญาณแล้ว ก็ตาม มันก็พาแก่พาใกล้ตายทุกวันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ สรุปก็คือว่า พระสัพพัญญูท่านรู้แจ้งนะครับว่า รูปนามขันธ์ห้านี้พัฒนาอย่างไร มันก็ไม่พ้นไปจากความทุกข์ครับ ทุกข์ที่มันไม่เที่ยง พัฒนารูปนามขันธ์ห้านี้พัฒนาอย่างไร มันก็ไม่สามารถเสวยสุขสันติถาวรได้จริงนะครับรูปนามขันธ์ห้านี้นะฉะนั้นแนวทางคำสอนสูงสุดในพุทธศาสนาท่านจึงเน้นไปที่ว่าทำอย่างไรมีกระบวนการทางธรรมชาติใด ที่เป็นไปเพื่อระงับดับรูปนามขันธ์ห้านี้เสียนี่ครับคำสอนพุทธขั้นสูงเลยนะครับ มีกระบวนการใดที่เป็นไปได้ ที่เป็นไปเพื่อการดับรูปนามขันธ์ห้านี้เสียเพราะรูปนามขันธ์ห้านี้นะครับ เราเองก็ยังรู้ไม่จริงนะเราก็เชื่อว่านะครับตอนนี้เรายังรวยไม่มาก หากรวยมากเราคงสุขกว่านี้ ตอนนี้เรายังหล่อยังสวยไม่มากหากเรามีเงินแล้วไปซื้อเครื่องประดับมาไปศัลยกรรมเราคงสุขมากกว่านี้ ชาตินี้เราเกิดเป็นมนุษย์ เราก็หวังว่าเราทำความดีไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยคงสุขมากกว่านี้นะหรือบางคนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วนะครับ ก็ยังหวังว่าหากเราจะเดินฌานสมาธิไปเกิดเป็นพรหมเนี่ยคงจะสุขมากกว่านี้ ตามความเชื่อของศาสนานะครับ แต่เราผู้มีบุญนะครับ ผู้มีบุญเกิดมาพบคำสอนของพระสัพพัญญูผู้รู้ชัดแล้วว่า เทวดาก็ไม่เที่ยง พรหมก็ไม่เที่ยง เพราะยังหลงไหลยึดในขันธ์ห้านี้อยู่นะครับ ซึ่งหาความเที่ยงแท้ถาวรไม่ได้นะครับ พระองค์จึงชักชวนนะครับว่าอย่าได้เสียเวลา อยู่กับการพัฒนาขันธ์ห้าเพื่อจะเสวยสุขกันอีกเลยคำถามก็มีนะครับว่าอ้าวแล้วที่พระเจ้าสอนให้ทานรักษาศีลเป็นเทวดาพรหมเหรอจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่คำสอนนะครับ นั่นเป็นแค่การบอกนะที่พระเจ้าบอกว่าให้ทานและทำให้รวยนะรักษาศีลเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เกิดเป็นเทวดาเจริญภาวนาเกิดเป็นเทวดาพรหมเนี่ยนั่นเป็นเพียงคำบอกคำบอกนะครับว่าเป็นไปตามกรรม เช่นนั้น แต่พระเจ้าไม่ได้ว่าชักชวนว่าควรทำอย่างนั้นนะพระเจ้าแนะนำให้ละอุปาทานเสียนะครับละอุปาทานให้ทำให้มากแต่อาจจะให้มากซึ่งทานศีลภาวนาที่เป็นไปเพื่อเจริญฌานเจริญญาณเพื่อเห็นแจ้งอริยสัจสี่
เพื่อระงับอุปาทานในรูปนามขันธ์ห้าเพื่อเสวยสัตว์พ้นไปจากรูปนามขันธ์ห้าเสวยสุขในพระนิพพานนะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นโอกาสพิเศษสำหรับเราชาวพุทธเท่านั้นนะครับเป็นโบนัสพิเศษนะเป็นโบนัสพิเศษของมนุษย์ที่เกิดมาแล้วมีศรัทธาในพุทธศาสนาเท่านั้นจึงจะมีโอกาสรับรู้เรื่องนี้ว่าอย่าได้เสียเวลาอยู่กับการพัฒนารูปนามขันธ์ห้าแม้จะทำบุญให้ทานรักษาศีล ก็ตามนะหากยังเป็นไปเพื่อด้วยตัณหาอุปาทานที่ต้องการเสวยผลนะครับมันก็หาความเที่ยงแท้ถาวรไม่ได้ แต่ให้เป็นไปนะครับไม่ใช่ว่าไม่ให้ทานนะให้ทานแต่ให้ทานเพื่อเพิ่มกำลังของกุศลกำลังของศรัทธาที่เป็นไปเพื่อการรักษาศีลและก็เจริญภาวนาในชาตินี้ภพนี้วันนี้เดือนนี้ เพื่อการใช้สติสมาธิปัญญาพิจารณาอารมณ์รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพื่อความรู้แจ้งในรูปนามขันธ์ห้าตามความเป็นจริงที่เกิดดับตามเหตุปัจจัยที่ไม่ใช่เป็นเราเป็นแค่ธาตุขันธ์เป็นแค่ภาวะเหตุปัจจัยจนเกิดปัญญารู้แจ้งแล้วคลายอวิชชาตัณหาอุปาทานได้นะครับเมื่อนั้นแหละนะครับจึงจะสามารถประหารตัวกิเลสนะครับตัวกิเลสที่เกาะกลุ่มจิตนะครับที่เป็นยางเหนียวภายในจิตที่จะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายยังต้องตกอบายภูมิกันอีกนะครับอย่างน้อยก็บรรลุโสดาบันนะครับตัดละสังโยชน์3เป็นเบื้องต้นและก็เที่ยงตรงต่อโพโพธิญาณนะครับที่จะบรรลุมรรคผลบรรลุอรหันต์อีกไม่เกิน7 ชาติทีนี้มันก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับว่าหากเป้าหมายสูงสุดของศาสนาพุทธเนี่ยเป็นไปเพื่อการหลุดพ้นจากรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยมันก็เป็นภาวะที่เข้าสู่ความดับศูนย์ใช่ไหมดับศูนย์ใช่ไหมมันก็เป็นประเด็นที่ต้องคิดหนักเหมือนกันนะว่าจะเสวยสุขแบบทุกข์บ้างสุขบ้างแต่มันก็มีสุขจะให้เสวยอ่าอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าถึงขั้นที่ว่าไม่ไม่ทุกข์อีกแต่ว่าดับศูนย์เลยเนี่ยอันนี้มันก็ดูเหมือนกับว่ายากจะเข้าใจหรือยากที่จะทำให้เกิดความสนใจได้นะครับภาวะพ้นไปจากขันธ์ห้าเนี่ยเป็นภาวะเช่นไรนะเป็นภาวะเช่นไรก็คือนิพพานนะครับนิพพานมีภาวะเช่นไรที่จริงแล้วนิพพานเนี่ยนะครับไม่อาจพูดได้ด้วยภาษาคนภาษามนุษย์นะครับไม่อาจจะสามารถที่จะออธิบายใดๆได้พระพุทธเจ้าก็พูดทำนองว่านะทำนองว่านิพพานนั้นนะครับไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มีการมาไม่มีการไปไม่มีการเสวยตัวอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์อย่างที่เสวยด้วยขันธ์ห้านะคือที่พระเจ้าตรัสเรื่องนิพพานนะครับในพระไตรปิฎกเนี่ยเท่าที่แต่มาฟังแล้วสรุปได้ว่านะก็คือสิ่งใดที่มีในโลกนี้อารมณ์ความรู้สึกใดที่เราได้เคยสัมผัสมาสิ่งนั้นไม่มีในนิพพานนะครับอารมณ์ความรู้สึกนะครับการเสวยอารมณ์หรือว่าภพชาตินะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะไม่มีในนิพพานแล้วนิพพานเป็นยังไงนิพพานเป็นอย่างไรเนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าอยู่ในโลกนี้ต้องเจออะไรนะนิพพานสำคัญอย่างไรเนี่ยมันอยู่ที่ว่าอยู่ในโลกนี้เนี่ยต้องเจออะไรกันอยู่ในโลกนี้หิวกินอิ่มก็กลับมาหิวอีกอยู่อยู่ในโลกนี้แสวงหาความสุขก็มีอารมณ์สุขให้ได้
เสวยแต่มันก็วันหนึ่ง2-3 วันแล้วก็ต้องกลับไปเครียดกับงานอีกนะพูดง่ายๆก็คือมีความอย่างคนปัจจุบันนะครับมีความสุขกับวันหยุดเนี่ยแต่มันก็แค่เสาร์อาทิตย์ก็ไปเครียดกับวันจันทร์อีกนะอย่างนี้ตลอดนะฉะนั้นความสุขในโลกนี้คือมันไม่อาจหนีห่างไปจากทุกข์ได้เลยเป็นเศรษฐีมีเงินเยอะเป็นด็อกเตอร์มีความรู้เยอะก็ไม่อาจหนีห่างไปจากอารมณ์ความรู้สึกเศร้าส้อยในยามแก่ชรานะถูกทอดทิ้งได้นะฉะนั้นชีวิตนะครับมันจึงจะหาความสุขนะครับจากชีวิตที่ผ่านมาหรือจากภพชาติใดๆไม่ได้แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีในนิพพานนั่นแสดงว่าในนิพพานเราจะได้ไม่ต้องเจอกับภาวะที่ไม่แน่นอนกับความสุขที่ไม่เที่ยงกับกับชีวิตที่หาความแน่นอนไม่ได้ซึ่งภาวะในโลกนี้นี่มันไม่แน่นอนถึงขนาดไหนครับถึงขนาดที่ว่าทำบุญเยอะๆแล้วอายุสั้นก็มีนะคือแม้แต่ศาสนาสอนนะบอกว่าการทำบุญมากๆชีวิตจะมีความสุขเนี่ยนะครับทำบุญแล้วยังทุกข์ก็มีนะครับแม้แต่พระผู้ทรงฌานทรงญาณเนี่ยนะครับถูกฆ่าตายก็มีนะพระผู้ทรงฌานทรงญาณแม้แต่พระอรหันต์นะครับยามแก่ชรานะครับอยู่เหมือนคนอนาถาก็มีนะเพราะหากยังอยู่กับขันธ์ห้านี้นะครับมันหาความแน่นอนไม่ได้เลยและเป็นทุกศาสนานะทุกศาสนานะครับไม่ว่าคุณจะเชื่อในเทพเจ้าพระเจ้าองค์ใดนะครับจะถูกทำคุณงามความดีขนาดไหนแต่ชีวิตคุณมันก็ยังตกทุกข์นะครับตกทุกข์อยู่กับอารมณ์ความรู้สึกในแต่ละวันต้องหิวต้องเสียใจต้องแค้นเคืองใจกับตัวอารมณ์นะครับและที่สำคัญคือกับกองสังขารที่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะครับแม้แต่เป็นเทวดาที่มีความสุขนะเทวดาที่มีความสุขนะครับที่เราบอกว่าอยู่บนสวรรค์มีนางฟ้าเยอะแยะนะครับรู้ไหมครับเทวดาเนี่ยเขาจะรู้รู้สึกเศร้าทุกครั้งตอนไหนคือเทวดาเนี่ยจะมีจังหวะที่ทำให้ชีวิตแบบเศร้าเครียดเรื่อยๆนะครับเทวดาพรหมเนี่ยเทวดาพรหมเนี่ยพรหมเนี่ยอาจจะมีน้อยนะครับแต่เทวดาเนี่ยจะมีจังหวะชีวิตของเขาให้รู้สึกเศร้าเครียดอยู่เรื่อยๆรู้ไหมครับว่าตอนไหนใครพอตอบได้บ้างตอนที่วิมานของตนเองนะครับอ่าตอนที่มีวิมานใหม่มาผุดขึ้นข้างวิมานของตนเองที่สว่างกว่าโตกว่านะไม่ได้เป็นเทวดานะครับเสวยสุขกันนะเสวยสุขนะแต่ยังเศร้าเครียดไม่ค่อยสบายใจอยู่เรื่อยๆเมื่อเห็นวิมานใหม่ๆมาปรากฏอยู่ข้างๆตัวเองแล้วใหญ่กว่าสว่างกว่านางฟ้ามากกว่านางฟ้าสวยกว่านะนี่ครับก็มางี้นะครับคนพนักงานนะพนักงานออฟฟิศเลยครับเราก็ขยันทำงานเงินเดือนดีก็มีความสุขนะครับก็มีความหวังว่าถ้ามีรถสักคันมันก็จะมีความสุขมากกว่านี้นะครับก็พยายามทุกข์นะครับทุกข์ตรากตรำนะตรากตรำทุกข์บ้างสุขบ้างจนสามารถเก็บเงินซื้อรถได้ก็ซื้อรถมีความสุขกับรถอยู่นะครับสัก2-3 เดือนแต่สักพักหนึ่งนะครับความสุขที่ว่าเรามีรถใหม่เนี่ยมันจะหายไปทันทีเมื่อไหร่ครับ ทันทีที่เพื่อนมีรถคันใหม่มาจอดข้างๆเนี่ยความสุขจากรถคันใหม่ของเราเนี่ยความภาคภูมิใจเล็กๆนะเล็กๆของเราเนี่ยมันก็จะลดลงทันทีนะถึงไม่หายไปนะแต่มันก็ดลงทันทีเนี่ย
จังหวะอารมณ์เช่นนี้นะครับ เทวดาเขาก็มีของเขาเรื่อยๆนะครับ เพราะเทวดาเขาไม่ใช่เป็นผู้ที่หมดกิเลสนะฉะนั้นนี่แหละครับสิ่งเหล่านี้แหละมันจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่ดับรูปนามขันธ์ห้าได้แล้ว จะไม่เกิดขึ้นกับภาวะที่เข้าสู่นิพพานนะครับ จะไม่มีนะครับ ก็คือไม่ต้องมาเสวยอารมณ์ความรู้สึกสุขทุกข์ใดๆโดยเฉพาะสุขนะครับ สุขที่ต้องยังหวนกลับไปสู่ทุกข์อีกเนี่ยไม่มี ทีนี้แล้วในนิพพานเนี่ยพอจะมีอะไรไหมในเมื่อมีนิพพานนะครับ มันก็ต้องมีอะไรนะครับฉะนั้นจะบอกว่านิพพานไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่ใช่นะถ้านิพพานไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันคงไม่ใช่นิพพานนะครับถามว่านิพพานมีอะไรนิพพานก็ต้องมีนิพพานนิพพานมีอะไรมีภาวะของการดับสงบเย็นจากกิเลสดับสงบเย็นจากทุกข์ทั้งปวงนะทีนี้หากเราอยากจะให้นิพพานมีอะไรขึ้นมานะสมมุตินะครับเราก็มีกิเลสนะอยากจะให้มีอะไรขึ้นมาในนิพพานยอมไหมครับว่าในเมื่อมันจะมีจะในเมื่อนิพพานมันจะมีอะไรตามที่เราอยากแล้วต้องกลับมาทุกข์อีกนะยอมแลกไหมอยากคือนะครับในนิพพานรู้สึกว่าไม่มีอะไรเนี่ยนิพพานขอให้มีอย่างนั้นได้ไหมนิพพานขอให้มีอย่างนี้ได้ไหมถ้าขอได้เนี่ยตามใจเราอยากนะครับมันก็จะพ่วงมาด้วยภาวะที่ว่ายังต้องกลับมาทุกข์อีกกับนิพพานเป็นนิพพานตามที่นิพพานเขาเป็นแล้วแต่เขาจะเป็นขอแค่ว่าไม่เป็นอย่างที่เคยเป็นมาแค่นี้นี่ยอมรับได้ไหมนะครับซึ่งคนทั่วไปนะครับยากจะยอมรับได้นะครับแต่เราเองนะครับเป็นชาวพุทธที่ถูกสะสมความรู้กันมาเป็นสิบปีนะครับจากพ่อแม่ที่ชักชวนเข้าวัดจากโรงเรียนที่คุณครูสอนนะครับซึ่งตรงนี้มันก็น่าเสียใจสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับเนื่องจากเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยเขาต้องแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะฉะนั้นการที่จะบีบบังคับเยาวชนรุ่นใหม่ให้ศึกษาศาสนามันก็เลยยากแล้วนะครับโดยเฉพาะบางประเทศเนี่ยครับศาสนานี่ก็คือห้ามนำไปถ่ายทอดสอนกันในระบบของรัฐนะครับห้ามเลยมันก็ทำให้เยาวชนนะครับก็ยากที่จะเข้าใจกระบวนการเหล่านี้ได้ แต่เรานะครับส่วนมากอายุก็30-40กว่าเนี่ยเราก็ยังเกิดขึ้นในยุคของพ่อแม่ยังบีบบังคับนะครับหรือว่าชักนำพานะให้ได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่มีครูบาอาจารย์โรงเรียนต่างๆได้ชักนำให้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมให้อบรมศีลธรรมอยู่บ้างนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เราถูกปลูกฝังกันมาการจะยอมรับว่านิพพาน ถึงจะไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็อ่าไม่มีภาวะขันธ์ห้าที่ให้ทุกข์อีกเนี่ยมันก็ยอมรับได้สำหรับคนที่มีสัมมาทิฏฐิแล้วก็เกิดมาอ่ามีบุญวาสนาพอที่จะพบกัลยาณมิตรนะครับครูบาอาจารย์ที่ชักนำนะอ้าวทีนี้ก็มาถึงกระบวนการที่ว่ากระบวนการที่จะเป็นไปเพื่อการประหารอุปาทานขันธ์ห้า ประหารอ่าภพชาติที่จะต้องไม่ที่จะได้ไม่ต้องไปเกิดกันอีกนี่ทำอย่างไรหลักการนี้นะครับที่จริงครั้งก่อนก็พูดไปบ้างแล้วนะครับก็คือในภาวะของชีวิตที่ประกอบขึ้นจากขันธ์ทั้งห้านะครับรูปขันธ์ที่เป็นร่างกายเวทนาที่เป็นความรู้สึกสุขทุกข์นะสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความรู้สึกนึกคิดต่างๆแล้วก็วิญญาณนะครับภาวะที่น้อมลึกรู้อารมณ์นะครับทางกายและใจนะครับขันธ์ห้าในกระบวนการธรรมชาติของขันธ์ห้านี่แหละครับคนทั่วไปก็มองเห็นแค่ว่ามันเป็นภาวะที่เป็นตัวเป็นตนของเราร่างกายของเราชีวิตของเราพ่อแม่เราอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนอย่างนี้นะครับเป็นญาติเราเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วในรูปนามขันธ์ห้านี้นะครับเมื่อสืบค้น
หรือโดยใช้ความเชื่อนะครับใช้ความเชื่อแต่ที่พระเจ้าบอกว่ามันก็เป็นเพียงส่วนประกอบขึ้นของขันธ์ของเหตุปัจจัยเหมือนรถนะครับเหมือนรถที่จอดอยู่เงี้ยนะมองว่าเป็นรถสวยขับขับได้ใช้งานได้ดี แต่เมื่อไปสืบค้นถึงความเป็นรถถึงศักยภาพที่ทำให้ขับได้ดีไปได้ดีนะครับพอไปสืบค้นดูนะครับมันหาส่วนประกอบแบบที่เป็นรถจริงๆนะไม่เจอเลยนะมันมีเบาะมีเหล็กมีอะไรมีน้ำมันมีมีเหล็กมีน็อตและแต่ละอย่างนะครับมันก็ไม่ได้มากองของมันขึ้นมาเองมันก็ถูกเหตุปัจจัยปั้นแต่งมาให้เป็นน็อตแบบนี้เป็นเหล็กประมาณนี้เป็นเบาะแบบนี้สีนี้เอาสีมาจากตรงนั้นคือประกอบกันเข้านะครับเป็นล้านเหตุปัจจัยแบบมหาศาลครับจนมาจอดตั้งอยู่ข้างหน้าได้นะครับและมันไม่ใช่ทั้งหมดนั้นมันมาประกอบเองนะมันประกอบจากความรู้ความสะสมความรู้ของผู้คนของนักวิทยาศาสตร์เหตุปัจจัยมากมายก็เหมือนรูปนามขันธ์ห้านะครับ รูปนามขันธ์ห้านี้เนี่ยมันจริงๆมันไม่ใช่แค่ห้านะแค่รูปนี่นะครับสืบค้นละเอียดลงไปเนี่ยมันก็เป็นธาตุสี่นะครับหรือถ้าละเอียดก็เป็นรูป28นะครับตอนนี้ยังได้ยินไหมครับเนี่ยโยมได้ยังยินครับยังได้ยินได้ยินนะครับผมก็ต่อนะเพราะว่ามีข้อมูลขึ้นมานะครับก็ยังอยู่นะกลัวว่าพูดแล้วเสียงหายนะครับฉะนั้นด้วยภาวะเหตุปัจจัยที่ประกอบขึ้นตรงนี้นะครับแต่ละขันธ์นี่แหละพระสัพพัญญูผู้รู้แจ้งนะครับพระองค์พบว่าเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากขันธ์ห้าที่ไม่ต้องไปเกิดในภพชาติใหม่อีกนะก็ต้องไปพบว่าแล้วรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยมันมาก่อตัวขึ้นมาเป็นสัตว์บุคคลตัวตนขึ้นเราเขาได้เนี่ยอะไรเป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวเกาะกลุ่มนะครับคำตอบคือตัวตัณหาครับตัณหาเนี่ยเป็นตัวยางเหนียวที่นำให้ขันธ์ต่างๆองค์ประกอบต่างๆมันมาเกาะกลุ่มกันนะครับจนเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์แบบเป็นพ่อเป็นแม่ขึ้นมาเป็นลูกเป็นทหารความรู้สึกนะครับเป็นทหารตำรวจขึ้นมานะครับคือเป็นตัวเป็นตนขึ้นมานะครับเป็นเทวดาเป็นมนุษย์ขึ้นมาเป็นสัตว์บุคคลตัวขึ้นมานะครับยางเหนียวคือตัณหานะครับเป็นตัวเกาะกลุ่มขึ้นมาทีนี้เมื่อเจอเช่นนี้แล้วฉะนั้นการที่จะทำให้แสวงหาทางหลุดพ้นจากอุปทานขันธ์ห้าได้ก็ต้องไปทำลายตัวเกาะกลุ่มนี้แหละครับให้ได้นะครับการรวมตัวที่เป็นขันธ์ก็จะถูกทำลายนะครับหรือจังหวะโอกาสที่จะเป็นเกาะกลุ่มเป็นขันธ์ห้าในภพชาติใหม่ก็จะไม่มีเงื่อนไขไม่มีเหตุปัจจัยพอที่จะไปสร้างอ่าเหตุปัจจัยอื่นที่ทำให้เกิดรูปนามขันธ์ห้าในภพชาติใหม่นะครับก็คือต้องตัดตัณหานี้ให้ได้และตัณหาตัวนี้นะครับก็คือความอยากนะความอยากในตัวอารมณ์ความอยากความยึดในตัวอารมณ์ทีนี้ความอยากความยึดในตัวอารมณ์เนี่ยมันอยากยึดเมื่อไหร่ครับมันอยากยึดเมื่อมีการผัสสะรับรู้อารมณ์ด้วยจิตที่เป็นโมหะครับความอยากยึดเนี่ยอยากแล้วก็ยึดเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในทุกๆขณะที่มีผัสสะรับรู้อารมณ์ด้วยโมหะจิตก็คือจิตที่เป็นอวิชชานะครับอวิชชาคือไม่รู้ชัดไม่รู้แจ้งเมื่อไม่รู้ชัดไม่รู้แจ้งมันก็หลงไปกับสิ่งที่เห็นที่ตาเห็นหลงไปกับสิ่งที่หูได้ยินหลงไปกับรสชาติที่ลิ้นรับรู้หลงไปกับความรู้สึกกลิ่นที่จมูกรับรู้หลงไปกับความรู้สึกสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งทางกายหลงไปกับความรู้สึกชอบไม่ชอบโกรธเกลียด
ปีติผ่องใสไปกับธรรมารมณ์ภายในใจนะครับ ก็คือโมหะความหลงนะฉะนั้นเมื่อประเด็นมันอยู่ที่ว่าจุดเริ่มต้นนะจุดตั้งต้นนะครับ ของกระบวนการตรงนี้นะครับพอพูดถึงกระบวนการตรงนี้ที่อาตมาพูดมาเนี่ย อันนี้นะครับ เราฟังไปมันธรรมดาใช่ไหมครับเพราะอันนี้มันหลักปฏิจจะนะครับ เราเคยท่องเราเคยอ่านมีหนังสือแจกเยอะแยะพิมพ์เกลื่อนกลาดนะครับ มีคนพิมพ์เยอะแยะแต่คนอ่านน้อยน้อยนะคือพิมพ์มันเยอะ แต่คนอ่านก็อ่านกันแหละครับ แต่รู้ไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มนุษย์ในโลกนี้7,000 ล้านคนมีไม่กี่คนแล้วครับ ที่ได้มารู้มาเข้าใจ หรือแค่ได้ฟังเหล่านี้นะครับ แม้แต่สรรพสัตว์เทวดาพรหมมากมายมหาศาลไม่กี่คนครับที่รู้ว่ารูปนามขันธ์ห้านี้เกาะกลุ่มกันด้วยอำนาจของตัณหายึดตัวอารมณ์มาจากความหลงในอารมณ์ผัสสะด้วยโมหะจิตกระบวนการตรงนี้นะครับ ไม่กี่คนที่ได้รู้ว่ามันคือกระแสของปฏิจจ์และไม่กี่คนแหละครับที่ได้รู้ว่ามันคือกระบวนการของภาวะรูปนามกายใจและไม่กี่คนครับที่รู้ว่านี่มันคือเหตุปัจจัยที่แท้จริงของความทุกข์ของสรรพสัตว์เหตุปัจจัยที่แท้จริงทำให้สรรพสัตว์ไม่อาจสุขถาวรอยู่กับภพชาติใดๆได้เลย นี่แหละคือเหตุปัจจัยที่แท้จริงที่ทำให้สรรพสัตว์ไม่อาจสุขถาวรอยู่กับภพชาติใดได้เลยเพราะเขายังมีอะไรครับตัณหาที่มีรากมาจากอวิชชาครับนะครับต่อให้เป็นเทวดาพรหมที่ทรงฌานทรงญาณแต่จิตก็ยังมีตัณหาที่มีรากมาจากอวิชชาอยู่เมื่อยังมีอวิชชาอยู่ มันก็นำไปสู่ตัณหาอุปาทานภพชาติแม้แต่การเสวยสุขเป็นพรหมแล้วก็ไม่ถาวรก็ยังเป็นสัมภเวสีที่ยังต้องแสวงหาภพชาติอื่นๆต่อไปอีกตามกำลังของเหตุปัจจัยโดยเฉพาะอวิชชาตัณหาอุปาทานที่ยังเกาะกลุ่มกับวิญญาณอยู่นะสังขารที่ยังเกิดร่วมกับวิญญาณอยู่นะครับพอเห็นประเด็นตรงนี้แล้วซึ่งเราไม่ได้เห็นเองนะครับแต่เรามีบุญ ที่ได้มาพบคำของพระเจ้าบอกว่ามันเป็นเช่นนี้อ้าวกับสิ่งที่อาตมาพูดมา15 นาทีที่ผ่านมานะโยมนะครับมันมีคนในโลกนี้นะครับ ไม่ถึง10 ล้าน คนเราโยมที่ฟังแล้วพอจะเข้าใจนะครับหลักๆเลย1ไม่ได้เกิดมาพบศาสนาพุทธ2ถึงเคยอ่านมาบ้างมันก็ไม่เข้าใจว่าเกี่ยวอะไรกับชีวิตนะครับหรือถึงพอจะเข้าใจแต่มันก็ยังไม่เห็นว่ามันจะนำประสบพ้นทุกข์ได้อย่างไรแต่ที่ฟังมานะครับก็ให้พบว่าในเมื่อมันคือเงื่อนไขของการเกิดทุกข์ฉะนั้นเงื่อนไขของการดับสลายรูปนามขันธ์ห้าก็คือต้องดับสลายตัณหาเสียเมื่อตัณหาขาดหายไปมันก็ไม่นำไปสู่อุปาทานที่ไปยึดขันธ์ห้าในภพชาติใหม่ทีนี้ก็ไปถามหาว่าแล้วจะดับตัณหายังไงตัณหาก็มาจากภาวะที่เกิดอารมณ์ผัสสะด้วยจิตที่เป็นโมหะนั่นหมายความว่าหากมีจิตที่เป็นโมหะก็ยังนำไปสู่การเกิดรูปนามขันธ์ห้าที่ทำให้เกิดผัสสะที่เป็นตัณหาจึงพบประเด็นว่าต้นเหง้าของการดับทุกข์ก็ถือต้องดับด้วยแล้วครับโมหะครับโมหะก็คืออวิชชาแล้วธรรมชาติใดล่ะครับที่เป็นเครื่องทำลายโมหะอันนี้ท่านต้องตอบนะธรรมชาติภาวะของรูปนามกายใจประเภทใดหรือกุศลจิตกุศลธรรมประเภทใดที่มีศักยภาพทำลายโมหะนะครับอ้าวใครตอบได้บ้างครับกุศลธรรมใดที่อยู่ภายในกายภายในใจนี้หรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ
ที่จะมีศักยภาพทำลายโมหะเอาถามงี้นะในเมื่ออ่าหลายๆศาสนานะครับเขาก็บอกว่ากายใจนี้นะครับไม่ได้เป็นของเราจริงเป็นทาสของพระเจ้าอยู่ในอำนาจของพระเจ้านะพระมีคำสอนใดที่ระบุว่าพระเจ้ามีศักยภาพทำลายโมหะมนุษย์มีไหมครับมีคำสอนใดที่เอ่อระบุไว้ว่าสักวันหนึ่งนะครับพวกพระเจ้าจะช่วยทำลายอวิชชาในใจมนุษย์ให้มีในคำสอนใดบ้างครับไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีฉะนั้นเหตุปัจจัยภายนอกไม่สามารถนำมาใช้ทำลายโมหะได้เลยอ่าเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดจะเปรียบแบบสงครามนะสงครามนะครับที่ทำลายกันอย่างย่อยยับนี่นะครับเหตุปัจจัยพูดง่ายๆฆ่าศึกนะฆ่าศึกนะอ่ะไม่ไม่สามารถที่จะทำลายกองทัพให้ย่อยยับได้จริงนะครับหากไม่มาจากความอ่อนแอหรือกลไกที่เสียนะครับที่อยู่ภายในกองทัพของของตนเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่มีเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะครับอันดับแรกเลยที่จะมาป้องกันเราให้หลุดพ้นจากอารมณ์โลภโกรธหลงจากความไม่เที่ยงได้ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่จะนำพาสรรพสัตว์ให้ให้ชีวิตเที่ยงแท้ถาวรได้เลยไม่มีเทพเจ้าใดที่จะทำให้ผู้ศรัทธาแม้แต่คนเดียวไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้เลยนะครับไม่มีเทพเจ้าไม่มีพระเจ้าใดนะครับสามารถทำให้ผู้ศรัทธารอดพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายได้ไม่มีและขณะเดียวกันก็ไม่มีเทพเจ้าใดที่จะมาช่วยกำจัดตัวกิเลสตัณหาอวิชชาในใจคนได้เลยก็เช่นเดียวกันแต่ตรงนี้มันเป็นโอกาสพิเศษของเราชาวพุทธนะครับพระสัพพัญญูท่านรู้ครับว่าในขันธ์ห้านะมันมีภาวะกุศลและจิตกุศลอ่ากุศลและเจตนาก็เรียกว่าเป็นธรรมชาติของเจตสิกเป็นธรรมชาติของความธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เป็นศักยภาพพิเศษของจิตครับมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งที่เป็นศักยภาพพิเศษของจิตที่มันเป็นเครื่องชำระล้างขันธ์ได้ซึ่งเป็นไปเพื่อการทำลายโมหะเป็นไปเพื่อทำลายอวิชชาคืออะไรครับ ปัญญาครับอ่าครับอวิชชาความไม่รู้ความไม่ชัดในตัวอารมณ์ก็คือความรู้ชัดในตัวอารมณ์ครับธรรมชาติที่รู้ชัดในตัวอารมณ์ความธรรมชาติที่รู้แจ้งในตัวอารมณ์ตามความเป็นจริงธรรมชาตินั้นคืออะไรครับสติคือปัญญาเจตสิกที่เป็นสังขารขันธ์ครับปัญญาเจตสิกในสังขารขันธ์นะครับซึ่งเราต้องไปแสวงหาจากสำนักครูบาอาจารย์ไหนไหม จากเทพเจ้าจากที่ไหนไหมครับต้องไปถ้ำไหนไหมที่จริงแล้วมันอยู่ในใจของคนทุกคนก็คือมันเป็นอาการหนึ่งของสังขารขันธ์ในมนุษย์ทุกคนในสัตว์ทุกชีวิตที่มีขันธ์ห้ามันคือสังขารขันธ์แต่คนทั่วไปนะครับใช้ปัญญาเพียงเพื่อการแสวงหาสิ่งเสพสัตว์ทั่วไปใช้ปัญญาเพียงเพื่อการแสวงหาสิ่งเสพแล้วก็ป้องกันภัยนะแสวงหาสิ่งเสพแล้วก็ป้องกันภัยนะครับสัตว์ทั่วไปใช้ปัญญาได้แค่นั้นจนกว่าบุคคลผู้นั้นจะมีบุญวาสนาพอมาพบกับคำสอนของพระสัพพัญญูพระองค์บอกว่าปัญญาแหละถ้านำมาพัฒนาให้ถูกทิศถูกทางตามกระบวนการของการเจริญสติปัฏฐานสี่เจริญมรรคมีองค์แปดมันจะมีศักยภาพเป็นปัญญาที่เป็นญาณรู้ขึ้นมาได้เลย
นะครับและเมื่อปัญญาที่เป็นญาณรู้ตัวนี้นะครับ มันเหมือนระเบิดคือความเข้มข้นของสของของสสารทำปฏิกิริยากันนะครับ จนกลายเป็นระเบิดได้เลยนะครับนะเอาไว้ทำลายขันธ์ห้าได้ได้เลยนะครับฉะนั้นกระบวนการของพัฒนาปัญญาที่จะนำไปสู่การอ่าชำระล้างหรือว่าเครื่องทำลายอวิชชานะครับ เอาอวิชชาเนี่ยแปลเหมือนสิ่งสกปรกนะแปลเหมือนกับอ่าถ้าถ้าถ้าอวิชชาเปรียบเหมือนสิ่งสกปรกที่จานนะครับอ่าปัญญาก็เปรียบเหมือนน้ำยาล้างจานน้ำยาผงซักฟอกนะครับอ่าอวิชชาเปรียบเหมือนความมืดนะครับส่วนปัญญาเปรียบเหมือนความสว่างเนี่ยนะครับกระบวนการที่จะพัฒนาตรงนี้นะครับ ที่จะทำลายอวิชชาได้เนี่ยก็ต้องเป็นปัญญาที่รู้ชัดในอารมณ์ผัสสะนะครับ รู้ชัดในอารมณ์ผัสสะคืออะไรครับ คือรู้ชัดในอารมณ์ที่ตาเห็น เป็นเพียงการรับรู้ของจักขุวิญญาณที่เห็นสี รู้ชัดอารมณ์ที่เป็นความจริงแท้นะครับ ถ้าเป็นภาวะของอุปาทานเนี่ยขณะเห็นเราเป็นพระ เห็นแมว เห็นโต๊ะ มันไม่ใช่แค่ตาเห็นสี แต่มันกลายเป็นเรา และไม่ใช่เราธรรมดา เราเป็นเจ้านาย เราเป็นทหาร เราเป็นตำรวจ เราเป็นพ่อ เราเป็นแม่ เห็นอะไรนะครับ เห็นนี่คำว่าในขณะที่เห็นเนี่ย มันเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นครู เป็นพระขึ้นมาได้อย่างไร โยมเรารู้ไหมว่าขณะที่เห็นเนี่ย มันมีตัณหาอุปาทาน เป็นพระขึ้นมาเลยนะขณะที่เห็นนี่เป็นพระขึ้นมาเลยครับ เป็นมหา เป็นเจ้าคุณ เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นสัตว์บุคคลมาเลยครับ เห็นอย่างเลยครับ หากตา เห็นสิ่งหนึ่ง แต่หลงว่าเราเป็นผู้เห็นสิ่งหนึ่งที่เป็นลูก แสดงว่าเราผู้เห็นคือใครครับ สีที่เห็นเนี่ยยึดว่าเป็นลูก แสดงว่ายึดอาการเห็นทางตาว่าเป็นเราผู้เห็น เราเป็นใครครับ สิ่งที่เห็นเป็นลูก เราเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมนี่นะครับนะนี่แหละครับ เห็นแมว ก็เราเป็นคนรักแมว หรือคนเกลียดแมวก็มีนะ เห็นโยม เราเป็นพระนะครับอ่าเห็นเขาอ่าอักเกรงใจเรา แสดงว่าเราเป็นใคร เราเป็นผู้ใหญ่ เราเป็นมหา เราเป็นพระครูเป็นเจ้าคุณอย่างนี้นะ นี่แหละครับ มันจึงไม่ใช่เห็นตามความเป็นจริง แต่เห็นด้วยอุปาทาน แต่ในกระบวนการพัฒนาปัญญาเนี่ย ให้ฝึกเห็นตามความเป็นจริง ขณะตาเห็นรับรู้โสตประสาทนะครับ ที่มีจักขุวิญญาณรับรู้สี การเป็นพ่อแม่ผู้เห็นลูกมันจะไม่เกิด มันเกิดแค่สภาวะรับรู้ของนามทางนามทางวิญญาณ ที่รับรู้ในอาการของรูปจักขุประสาทและก็สีที่เป็นวรรณรูปนะครับ เป็นต้นนะจมูกรู้กลิ่นลิ้นรู้รสกายสัมผัสก็ทำนองเดียวกันนะครับ ซึ่งการฝึกรับรู้เช่นนี้แหละครับ จึงกลายเป็นการรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ถูกตรง ตามธรรมชาติที่แท้จริงของตัวอารมณ์นะครับ รู้ไหมครับว่าธรรมชาติที่แท้จริงของตัวอารมณ์สภาพของเขาเป็นอะไรครับ สภาพที่แท้จริงของตัวอารมณ์สภาพของเขาคือเป็นทุกข์ครับ เป็นทุกข์อะไรครับ คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ได้ยากนะครับ ทีนี้ถ้าพูดแล้วอาจจะฟังแบบไม่ค่อยสบายใจนะมันเป็นทุกอย่างได้ไง แม้แต่
ความรู้สึกที่เป็นสุขก็เป็นทุกข์นะพูดอย่างนี้มันจะได้รวบทุกอย่างง่ายหน่อยนะแม้แต่ความรู้สึกที่เป็นสุขเนี่ยเมื่อเข้าไปรู้สึกในความสุขแล้วนะครับ คือคนส่วนมากแล้วนะครับ เราจะไม่รู้สึกคือเนี่ยจะไม่รับรู้สุขนะก็คือเสพสุขเวลามีสุขเนี่ยเราจะไม่รับรู้เราจะเสพเลยเย็นก็เสพความสบาย แต่เมื่อไหร่ที่เรามีสติปัญญาเข้าไปรับรู้ในอาการสุขนะครับ มันก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่ก่อตัวขึ้นจากเหตุปัจจัยและเกิดความเบิกบานขึ้นมาที่จิต และทำให้จิตนั้นเบิกบานอยู่ชั่วขณะหนึ่งที่มีเหตุปัจจัยกำลังรักรักษาสภาวะนั้นอยู่ แต่หากเรามีศรัทธาพอมีสติพอจ้องดูไปในตัวอารมณ์นั้นทั้งเหตุปัจจัยและตัวอารมณ์นั้น เหตุปัจจัยเขาก็ค่อยๆเสื่อมไปตัวอารมณ์นั้นเขาก็จางไป มันก็สุขเป็นขณะนะครับ ต่อให้สุขที่มันชัดเจนนะครับ แต่เมื่อรู้เข้าไปในอาการจิตจริงๆแล้ว มันก็เป็นในการเสพสุขเป็นขณะนะครับ คืออย่าว่าแต่ว่าสุขเป็นครั้งคราวนะครับ แม้แต่สุขแบบต่อเนื่อง1 นาทีนะแม้แต่สุขต่อเนื่อง1 นาทีนะครับให้ไปสังเกตจิตตัวเสพสุขนะครับเขาไม่ได้เสพแบบแช่ยืดนะครับเขาเสพแบบกระทบรู้แล้วขาดตลอดครับเพราะธรรมชาติของจิตเนี่ยเขาจะเป็นธรรมชาติที่รู้เกิดดับแต่ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันก็สุขทั้ง1 นาทีฉันรู้สึกว่าฉันก็เบื่ออยู่2-3 นาทีก็รู้สึกว่าร้อนอยู่ตั้งพักใหญ่นะครับนั่นเป็นเพียงภาวะที่ไม่รู้ชัดในตัวลมตามความเป็นจริงเปรียบเหมือนกับคนที่เข้าใจผิดไปว่าแสงสว่างหน้าจอคอมเนี่ยดูไปนะครับทุกตัวอักษรมันก็คงที่นะดูไปแสงสว่างหน้าจอคอมหน้าจอโทรศัพท์เป็นไงครับมันก็ไม่มีอะไรขาดหายนะถามว่าความแสงสว่างตัวอักษรมันคงอยู่ให้ตาเราเห็นต่อเนื่อง10 นาทีก็แล้ว1 ชั่วโมงก็แล้วตามที่เรารู้สึกอยู่ตอนนี้ไหมครับจริงๆแล้วแสงสว่างหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอคอมและการรับรู้ของตาเนี่ยมันรับรู้ถาวรไม่มีการเกิดดับอะไรเลยตามที่เรารู้สึกมา10 นาทีแล้วที่จริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นไหมครับเป็นไหมครับถ้าโยมไม่เชื่อนะให้โยมไปยกกล้องถ่ายวิดีโอที่มีความเร็วสูงนะครับมาส่องที่หน้าจอคอมตอนนี้เลยโยมให้โยมไปเอาโทรศัพท์ก็ได้นะโทรศัพท์ก็ได้นะครับที่จับความเร็วแสงได้สูงนะครับมาส่องหน้าจอคอมตอนนี้เลยโยมมันจะมันจะสว่างถาวรเป็นตัวอักษรแบบคงอยู่แบบนี้เหมือนที่ตาเห็นไหมครับเหมือนไหมมันจะเห็นเป็นคลื่นสั่นไหวกับพริบแล้วทำไมตาเราไม่รู้สึกเช่นนั้นล่ะนั่นแสดงว่าตาเรานั้นมีศักยภาพในการรับแสงเกิดดับได้น้อยจิตก็เหมือนกันนะครับไม่มีสติพอที่จะระลึกรู้อารมณ์ในในการรับรู้อารมณ์ของจิตที่มันเร็วนะครับจึงหลงไปว่าเราเป็นผู้รู้เราเป็นผู้เห็นเราเป็นผู้ร้อนเราเป็นผู้เย็นเราเป็นผู้โกรธเราเป็นผู้เกลียดอ่ะเกลียดมาพักใหญ่แล้วร้อนมาพักใหญ่แล้วที่จริงแล้วการรับรู้อารมณ์ร้อนจิตมันเกิดดับเป็นขณะนะครับซึ่งการเห็นอย่างนั้นได้เนี่ยมันต้องอาศัยเหตุปัจจัยช่วยนะครับคือปัญญาเนี่ยเป็นเอ่อเป็นเหตุปัจจัยหลักทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายแต่มันมีกระบวนการว่าทำอย่างไรปัญญาเบื้องเบื้องต้นที่เป็นสัมมาทิฏฐิจนเกิดเป็นปัญญาที่เป็นตัวญาณรู้อารมณ์
เกิดดับที่เป็นพระไตรลักษณ์เห็นแจ้งอริยสัจสี่เนี่ยก็ต้องถูกสะสมปัญญานะปัญญาก็ต้องถูกสะสมมานะครับซึ่งกระบวนการของการสะสมปัญญาคืออะไรครับต้องมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อในแนวทางที่พระเจ้าสอน แล้วน้อมนำมาสู่การเจริญความเพียรด้วยการนั่งภาวนาเดินภาวนารับรู้อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่นะครับนะด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่นะครับเมื่อเจริญสติปัฏฐานสี่มีศักยภาพของจิตที่มีทั้งสติสมาธิปัญญาที่มีกำลังนะครับทีนี้เมื่อมีกำลังขึ้นนะครับก็เข้าไปรู้ตัวอารมณ์ที่เสพเสวยนะครับสุขบ้างทุกข์บ้างนะครับเช่นมันดูอาการพองนะครับพองหนอเนี่ยตอนฝึกปฏิบัติใหม่นะครับดูพองหนอมันก็พองพองทั้งแท่งนะครับยุบก็ยุบทั้งแท่งนะพองทั้งท้องยุบทั้งท้องยกทั้งมือเหยียดทั้งมือยกทั้งเท้าย่างทั้งเท้าเหยียบทั้งเท้านะแต่เมื่อไหร่ที่เราพัฒนาด้วยการใส่ใจในตัวอารมณ์มากขึ้นขณะที่พองมันจะไม่เห็นพองทั้งท้องครับมันจะเห็นอาการเคลื่อนรู้เป็นขณะของพองเป็นสิบพองเป็นร้อยพองกว่าจะสุดพองมันจะเห็นอารมณ์ค่อยๆเคลื่อนพร้อมจิตรู้เป็นขณะเป็นร้อยขณะกว่าจะยุบและดูไปไม่รู้สึกว่าเป็นท้องเลยและสังเกตไปอาการที่รู้ชัดในอาการพองก็ไม่รู้สึกว่าเราเป็นผู้รู้เลยเป็นเพียงสติรู้ที่เป็นสังขารและวิญญาณนี่ครับเช่นขณะที่เดินจงกรมนะครับยกหนอย่างหนอเหยียบหนอนะครับมันก็ยกไปทั้งเท้าย่างไปทั้งเท้าเหยียบไปทั้งเท้าแต่เมื่อพัฒนาสติสมาธิจนเกิดปัญญาที่เป็นตัวญาณแล้วขณะที่ค่อยๆยกก็เห็นเป็นจังหวะสั่นไหวร้อนเย็นเคลื่อนเป็นขณะเป็นร้อยขณะกว่าจะยกสุดไม่รู้สึกเป็นเท้าเลยและไม่รู้สึกว่าเราเป็นผู้จงใจในการรู้ยกเลยเป็นเพียงสังขารและวิญญาณด้วยสติปัญญารู้ชัดในตัวลมนั้นที่ทำหน้าที่ของขันธ์ห้าตามเหตุปัจจัยของสติสมาธิปัญญาด้วยโพธิปักขิยธรรมด้วยศรัทธาด้วยวิริยะด้วยฉันทะด้วยปีติย่างเหยียบก็เหมือนกันนะครับนี่นะการพัฒนาญาณปัญญาจึงพัฒนาขึ้นเป็นลำดับญาณในแต่ละขั้นนะครับตั้งแต่ญาณรู้รูปนามเห็นเหตุปัจจัยของรูปนามเห็นอาการรูปนามเปลี่ยนแปลงเกิดดับนะครับเห็นภาวะเกิดแล้วก็ดับของรูปนามเห็นภาวะดับขาดของรูปแล้วก็นามตัวรู้อารมณ์จนรู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเป็นตนให้เราได้สุขเสวยเหมือนเมื่อก่อนก็เบื่อหน่ายไปพักใหญ่ก็เห็นว่าเบื่อหน่ายไปมันก็ไม่สามารถหลุดจากตรงนี้ได้ก็เลยขมักเขม้นที่จะเจริญสติสัมปชัญญะให้สูงขึ้นเพียรใส่ใจจนจิตยอมรับในกระบวนการว่ายังไงหากยังมีจิตมีวิญญาณอยู่มันก็ไม่อาจหลุดพ้นไปจากกองขันธ์ห้าได้แต่ว่าหากเราใช้กองขันธ์ห้านี้มาพัฒนารับรู้ให้มันมากขึ้นละเอียดขึ้นมันจะมีศักยภาพในการพัฒนาญาณซึ่งญาณตัวนี้แหละนะครับที่เป็นระเบิดเวลานะครับเป็นระเบิดเวลาเป็นธรรมชาติที่เป็นเครื่องระงับทำลายตัณหาอุปาทานได้ฉะนั้นให้อยู่กับรูปนามขันธ์ห้านี้ด้วยจิตวางเฉยอย่างเข้าใจแต่ใช้ให้เต็มศักยภาพเพื่อการพิจารณาดูอาการธาตุขันธ์รูปนามกายใจเห็นอาการเกิดดับโดยความเป็นทุกข์เห็นเหตุปัจจัยที่เป็นตัวสมุทัยและเห็นอาการจางคลายดับไปของตัณหาอุปาทานด้วยการพัฒนาสติสมาธิปัญญาจนเห็นแจ้งอาการเกิดดับทั้งตัวทุกข์และตัวตัณหาด้วยการแจ้งนิโรธตามกระบวนการของการเจริญมรรคมีองค์8ด้วยการรู้ชัดในตัวลมด้วยสัมมาทิฏฐิดำริที่จะลึกล้วนตัวลมตามความเป็นจริงเพื่อคลายจิต
ออกมาจากตัวอารมณ์ด้วยสัมมาสังกัปปะกำหนดรู้จดจ่อต่อเนื่องอย่างเป็นลักษณะเฉพาะในแต่ละอารมณ์ว่าเป็นพองเป็นยุบเป็นยกเป็นย่างเป็นเบื่อเป็นเซ็งด้วยสัมมาวาจาเพียรใส่ใจจดจ่อต่อเนื่องทุกการเคลื่อนไหวตั้งแต่ตื่นจนหลับด้วยสัมมาวายามะสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิตื่นจนหลับตื่นจนหลับญาณก็จะพัฒนาขึ้นนะครับจนเข้าสู่ภาวะที่ระงับรูปนามขันธ์ห้าลงได้สักชั่วขณะหนึ่งชั่วขณะที่ระงับรูปนามขันธ์ห้าลงได้นะครับมันก็จะมีภาวะที่จิตไม่มีรูปนามขันธ์ห้าให้เกาะก็จะมีภาวะอย่างหนึ่งก็คือภาวะที่ระงับรูปนามขันธ์ห้าที่เป็นภาวะนิพพานอารมณ์มาให้ได้เข้าถึงนะครับ ก็เลยมีอารมณ์นิพพานที่พ้นจากขันธ์ห้ามาเป็นอารมณ์ณชั่วขณะหนึ่งนิดเดียวนะครับ ก็เป็นการข้ามโคตรภูญาณเข้าสู่มรรคญาณแล้วก็เสวยผลต่อการเป็นผลญาณชั่วขณะหนึ่งนะครับ บุคคลผู้นั้นก็จะได้บรรลุมรรคผลขั้นต้นประหารกิเลส3สังโยชน์3นะครับ ก็คือความเข้าใจผิดในรูปนามขันธ์ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์นะครับ แล้วก็ระงับความลังเลสงสัยนะครับ ในคำสอนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของจริงของแท้ไหมมาถึงบัดนี้แล้วนะครับพระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่บอกหนทางนี้พระธรรมก็คือหนทางที่เราปฏิบัติมาไหมแหละพระสงฆ์คือใครคือผู้ที่ปฏิบัติชอบตามหนทางสอนนี้ก็คือเราเองนี่แหละนะครับศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งมั่นคงวิจิกิจฉาถูกทำลายไปนะครับและความเข้าใจในศีลพจน์ว่าหนทางนี้จะดำเนินมาได้ด้วยกำลังของศีลสมาธิปัญญาแบบนี้เท่านั้นไม่ใช่ต้องไปพึ่งพาเทพเจ้าไปสายมูไปสายโน่นสายนี้มันต้องศีลต่อพระรัตนตรัยเท่านั้นเทพเจ้าอื่นๆไม่ใช่นะครับสิ่งบูชาอื่นไม่ใช่ทางและศีลนั้นต้องเป็นศีล5ศีล8ศีลปาติโมกข์เท่านั้นส่วนศีลอื่นๆนอกตำรานอกคัมภีร์ไม่ใช่ทางและภาวนาที่จะนำไปสู่มรรคผลได้ต้องเป็นภาวนาตามกระบวนการของสติปัฏฐาน4มรรคมีองค์8เท่านั้นภาวนาแบบอื่นสงบจิตสงบใจได้แต่ไม่ใช่ทางแห่งมรรคผลนี่เป็นการรู้ชัดรู้แจ้งในทางที่มาก็จะทำลายความหลงยึดติดในศีลพจน์ผิดก็ละศีลพัตตปรามาสไปได้ก็บรรลุเป็นโสดาบันอย่างถาวรนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการนะมาฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีประเด็นคำถามไหมครับก็จะได้เป็นประเด็นในการพูดต่อใครที่อ่านก็อ่านต่อดูนะครับส่วนใครมีประเด็นคำถามจากที่ฟังมาครับพอจะถามไหมคืออย่างที่บอกไปนะครับว่าอาตมาในตอนนี้ลงมาจากธรรมโมลีนะครับ มาอยู่ที่กรุงเทพนครปฐมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่ห้องเนี่ยอยู่กลางทุ่งนานะมันร้อนสุดๆเดียวนะแล้วอาตมาก็เป็นหวัดด้วยนะครับ ก็เปิดแอร์ไม่ได้ก็ทนร้อนเอาเหงื่อก็แตกพลักๆนะตอนนี้นะเช็ดหน้าไปเรื่อยๆโยมมีคำถามไหมจากที่ฟังบรรยายมา ส่วนประเด็นนะครับ ที่อาตมาตั้งไว้ว่าจะมาพูดถึงเรื่องการแก้กรรมใช่ไหมโยมก็สงสัยอยู่นะจะมาฟังเรื่องแก้กรรมอาตมาไม่พูดสักทีนะทั้งหมดที่อาตมาพูดมาเนี่ยมันคือการแก้กรรมดับกรรมหรือยังครับโยมทั้งหมดทั้งมวลที่อาตมาพูดมาเนี่ย แก้แล้ว คือ เจ้า แนวทางของการแก้กรรมดับกรรมแล้วหรือยังครับเนี่ย แก้แล้วเจ้าค่ะ ถ้าเกิดมองให้ดีมันก็ใช่มันก็ใช่แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาตมาจะเจาะเนื้อหาเลยนะครับว่า ดับกรรมตามที่เราเข้าใจมานั้นเป็นอย่างไรนะครับก็จะบรรยายเนื้อหาต่อนะ ตรงนี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับ อยู่ในหนังสือคู่มือปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมใหม่นะครับ พิมพ์แจก10,000 เล่มนะ
ถ้าใครอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็เอ่อดาวน์โหลดไฟล์นะครับ จากเฟซบุ๊กของอาตมาได้นะ ทุกท่านเนี่ยเนื้อหาที่อาตมาพูดนะครับ เป็น2-300เรื่องนะครับ ก็มีให้ฟังอยู่ใน Facebook นะครับ พระภาวนาพิสารเมธี หรือใน YouTube นะครับ ประมาณ300เรื่องนะ ก็อยู่ในชื่อของวิปัสสนาพุทธโคตรนะวิปัสสนาพุทธโคตรครับซึ่งสิ่งที่อาจารย์พูดนี้ก็พูดซ้ำเป็น40 ครั้งแล้วนะครับนะแต่ว่าพูดที่ธรรมโมลีบ้างหรือที่อื่นๆบ้างก็มีคลิปนะครับซ้ำๆนะครับ อยู่ในYouTube ให้ฟังนะแต่ว่าเรื่องนี้นำมาพูดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับหลายคนที่ยังไม่เคยฟังต่อไปก็มาเจาะประเด็นที่ได้ตั้งประเด็นไว้นะครับ ที่พูดมาเนี่ยเป็นแค่การเกริ่นโยมนะ ต่อไปก็จะได้เข้าประเด็นนะคือเข้าประเด็นตำรานะที่เตรียมมาตอนนี้ขึ้นภาพใหม่แล้วนะ เป็นภาพอะไรครับ เป็นตัวหนังสืออะค่ะเป็นหลักการเรื่องกฎแห่งกรรมใน31ภูมิ 31 ภูมินะแสดงว่าโยมก็เห็นภาพชัดเจน อันนี้ก็เป็นเนื้อหาในหนังสือนะครับ ที่จะมาพิมพ์แจกไปสัก4 ปีก่อนนะ พิมพ์แจก4 ปีก่อน เป็นหนังสือ170 หน้านะครับ พิมพ์แจกไปนานแล้ว แต่ก็มีไฟล์ให้ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ในเฟซบุ๊กนะครับโยมก็ไปดาวน์โหลดได้ ก็จะบรรยายแบบสรุปนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเกินไปนะประเด็นก็คือว่าความเชื่อความเข้าใจเรื่องการล้างกรรมแก้กรรมเนี่ย ก็มีนักวิจัยนะครับ ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ได้ศึกษาวิจัยเรื่องวิถีชีวิตชาวพุทธกับเรื่องการดับกรรมแก้กรรมเลยนะครับ แม้หลักการนะครับ หลายๆคนก็บอกว่ากรรมแก้ไม่ได้ล้างไม่ได้นะอันนั้นก็พูดกันในแนววิชาการ แต่ว่าชาวบ้านทั่วไปเขาก็เชื่อของเขานะก็พูดง่ายๆเชื่อให้สบายใจเขาอะนะเพราะว่าชาวบ้านเขายังแบบต้องอยู่กับการฆ่าสัตว์อยู่นะครับ ยังต้องทำธุรกิจอยู่เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรให้เขาคิดของเขาเองได้บ้างเลยนะครับเขาก็ไม่สบายใจนะไม่สบายใจ แต่ถ้ารู้สึกว่าพอมีวัดไหนนะครับ ได้มีประน้ำมนต์บ้างนะครับสะเดาะเคราะห์บ้างเนี่ยเพราะเขาเชื่อพุทธนะครับ ว่าฆ่าสัตว์เป็นบาปนะแต่ว่าเขาก็ต้องกินต้องอยู่นะโกหกเป็นบาปนะแต่เขาก็ต้องทำมาหากินหรือว่าต้องแสวงหาตังค์นะครับ บางทีเขาก็ไม่มีปัญญาพอที่ว่าทำงานแบบไหนที่จะไม่ต้องผิดศีลนะครับโอกาสชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะเขาก็ต้องทำไปเดี๋ยวก็รู้ทั้งที่รู้นะครับ ว่ามันผิดนะแต่ก็ยังไม่ละทิ้งนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อที่ไหนนะครับ เปิดโอกาสให้เขาได้ชำระกายใจด้วยการถวายสังฆทานด้วยการสะเดาะเคราะห์เขาก็ยินดีพอใจที่จะไปทำนะครับเขาก็มีความเชื่อส่วนตัวเขานะครับว่าการตัดกรรมนะมีผู้ที่เชื่อนะครับ เกิน50%นะครับว่าอันนี้ชื่อว่ากรรมตัดไม่ได้นะอันนี้มันแนววิชาการนะ แต่ก็บางส่วนนะครับ ถือว่ากรรมตัดได้นะ19%นะครับทีนี้ที่ว่ากรรมตัดไม่ได้เนี่ยเขาไปยึดถืออะไร ก็ยึดถือตามหลักการพุทธนะที่บอกว่ากรรมแก้ไม่ได้ครับ กรรมกับบุญเนี่ยเป็นคนละส่วนกัน แต่เราก็มีคำสอนของพระที่ในพระไตรปิฎกนะครับ ที่พระเจ้าก็ตรัสให้สบายใจไว้บ้างนะครับ ว่ากรรมเนี่ยบุญบาปนะมันคนละส่วนกันนะครับ เปรียบเหมือนกับน้ำน้ำเปล่ากับน้ำเค็มนะก็คือน้ำใสสะอาดน้ำจืดครับน้ำจืดกับน้ำเค็มนะพระเจ้าก็ได้บอกไว้นะครับว่า แม้ว่าเราจะมีตัววิบากนะครับ ที่เคยทำมาที่เป็นบาปนะเป็นบาปเป็นอกุศล แต่ถ้าหากชาติปัจจุบันหรือว่าขณะกรรมปัจจุบันนะครับ หากเราได้แสวงหาแต่กรรมที่เป็น
กุศลนะครับที่เป็นกุศล และกรรมอดีตก็ไม่ร้ายแรงมากนักนะครับ ก็เปรียบเหมือนกับคนที่เคยทำผิดทำพลาดกับชีวิตตนเองบ้างกับคนพี่น้องบ้างญาติบ้างนะครับ แต่ถ้าหากเรากลับตัวกลับใจนะทำประโยชน์นะครับ ให้กับคนในชุมชนคือยังไม่ถึงขั้นเอากฎหมายมาตัดสินนะ แต่เอาความรู้สึกของผู้คนที่เราเคยทำผิดต่อเขานะครับ ก็เหมือนกับคนในหมู่บ้านเดียวกันนี้นะครับ ตอนเด็กๆมันก็มีกันบ้างนะขโมยของกันบ้างด่ากันบ้างนะทำให้ผิดใจกันบ้างนะครับ แต่เมื่อโตขึ้นแล้วเรียนจบแล้วนะครับกลับมาก็สำนึกผิดนะครับ ก็ไปจริงๆก็ไม่ต้องขอขมาอะไรครับ แค่ว่าแบ่งปันกันนะครับให้แบ่งปันด้วยทานนะด้วยทานช่วยเหลือนะครับ หรือมีอะไรดีๆก็มาแบ่งปันกันแล้วก็สะสมด้วยความรู้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็สะสมเหตุปัจจัยเงินทองมาสร้างทางสร้างถนนบริจาคช่วยเหลือนะครับ ท่านเปรียบเหมือนกับว่าอย่างนี้นะครับ เศรษฐีนะครับ มีเงินเยอะ แต่ว่าเดินเล่นในหมู่บ้าน ไปเจอแตงนะครับ แตงแบบหวานน่ากินอ่ะ ก็เด็ดมากินจำนวนหนึ่ง เจ้าของเห็นเข้า เจ้าของคนนี้นะครับ เขาไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เหมือนว่าเป็นเป็นคนที่มาอยู่นะครับ เพิ่งมาอยู่ใหม่นะครับ เห็นเข้า ก็เลยโกรธนะครับ ก็เข้าไปต่อว่าแล้วก็แจ้งความ แตงนะครับ แตงที่ปลูกไว้ที่เศรษฐีไปหักมากินเนี่ย ประมาณ7-8 ลูกนะครับ แตง7-8 ลูกเนี่ยสามารถเอาผิดทางกฎหมายได้ได้ไหมครับ แตง7-8 ลูกเอาผิดทางกฎหมายได้ไหมครับ ได้นะครับได้ ทีนี้พอไปแจ้งความแล้วตำรวจก็มาหาคนจนจับเศรษฐีได้ แต่ตำรวจเขารู้ครับ ว่าเศรษฐีนี้เนี่ย เป็นคนใจบุญของหมู่บ้านนะวันนั้นแกคงแบบหิวหรือว่าแกเห็นว่าคนในหมู่บ้านคงรู้จักแกนะไปเด็ดสวนอื่นไม่เห็นเป็นเขาว่าอะไรนะครับก็เลยครับเพราะแกเป็นคนสร้างโรงพยาบาลนะสร้างสะพานสร้างถนนสร้างโรงเรียนแกสร้างนั่นแหละนะครับ แต่บ้านอื่นน่ะเขารู้จักแกนะครับ ถ้าเกิดมากินอย่างนี้นะครับเขาก็เด็ดใส่ถุงให้เลยนะ แต่ว่ามาสวนนี้นี่เป็นคนมาอยู่ใหม่นะครับยังไม่รู้จักนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หากเราไม่ได้ทำกรรมอะไรหนักมันครับ แล้วเราก็มาทำกรรมแบบจำเป็นนะจำเป็นบะบางอย่างนะครับ แต่ถ้าหากเรากลับตัวกลับใจได้ แล้วปรากฏครับปรากฏเป็นวิบากกรรมที่เป็นบุญหนักพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วคืออะไรครับ ที่ชาวพุทธคนไทยเราชอบทำกันนะเอาแบบหนักๆนะคืออะไรครับ ก็คือเราก็รู้กันนะครับว่าชีวิตของเราเป็นชาวบ้านมันต้องผิดศีลผิดธรรมกันบ้าง ฉะนั้นเราก็ถือโอกาสเลยครับกฐินทุกๆปี เล่นแบบหนักๆกันเลยนะกฐินทุกๆปีใช่ไหมเอาแบบหนักๆกันเลยนะครับ คิดว่าพอจะเป็นหน้าเป็นตาให้กับตัวเองได้นะทำให้ตำรวจนะครับพอจะเกรงใจบ้างวิบากกรรมพอที่จะเป็นกำลังฝ่ายกุศลที่จะให้ผลก่อนนะครับ ถึงจะทำผิดศีลบ้างนะครับ แต่ถ้าด้วยกำลังของบุญที่มันหนักพอนะครับ และเราก็ไม่ได้ทำบาปหนักถึงขั้นฆ่าคนถึงขั้นทำอนันตริยกรรมเลยนะฉะนั้นด้วยบุญที่เราทำและเราก็เชื่อนะครับ เชื่อไปตามคำสอนนะครับ ของครูบาอาจารย์ว่าบุญกฐินนี่ได้อานิสงส์เยอะนะเราก็ทำกันหนักกันนะครับทุกๆปีนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งนะจริงๆนะอันนี้ไม่ใช่เป็นความเชื่อนะมันเป็นหลักการของพุทธเลยนะครับ ว่ากรรมเนี่ยสามารถผ่อนคลาย
บรรเทาได้ แต่ด้วยหลักการนี้นะครับ กรรมที่เป็นบาปเนี่ยมันไม่ถูกชำระไปนะซึ่งตามหลักพุทธก็บอกไว้นะครับว่า เอ่อกรรมที่เป็นบาปที่เราต้องชดใช้นะมันไม่ถูกชำระหรอก เปรียบเหมือนกับน้ำน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือที่มันเค็มนะหากเราทำคุณงามความดีก็เปรียบเหมือนกับการเทน้ำสะอาดลงไปนะครับน้ำเปล่าลงไป น้ำเกลือหนึ่งขันอยู่ในโอ่งมันก็เค็มนะครับ น้ำเกลือ1 ขันในโอ่งมันเค็มมากนะ แต่ถ้าเราเติมน้ำในโอ่ง10 ขัน ความเค็มมันก็น้อยลง ไป20 ขัน30 ขัน หรือเอาน้ำเทลงไปในทะเลสาบในบ่อ มันก็ไม่เค็มเลยนะครับ แต่ถามว่าเกลือยังอยู่ไหมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าโอกาสแห่งการเสวยผลนี่ บุญจะมีกำลังมากกว่า ก็ฉันนั้นนะครับฉันนั้น ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นโอกาสชาวพุทธนะครับ ได้เห็นช่องทางนะช่องทางที่จะมาแสวงบุญกุศลที่มีกำลังสูง และเป็นช่องทางว่า ให้เราได้มีโอกาสในการเจริญสมถะวิปัสสนาขั้นสูงนะครับ โดยที่ไม่มีกำลังของบาปมาตัดรอนเร็วเกินไป คืออะไรครับ คือขณะปฏิบัติธรรมนั้นก็พอมีสุขภาพนะครับแข็งแรงพอที่จะเดินจงกรมได้ ขณะนั่งภาวนานะครับปฏิบัติธรรม5 วัน 7 วันนะครับ1 ปี 2 ปีเป็น1 ปี 2 ปีเนี่ยก็พอจะมีสุขภาพที่แข็งแรงพอนะครับที่จะดำรงขันอยู่นะครับไม่ตายไปเสียก่อน ไม่พิการไปเสียก่อน ไม่เจ็บป่วยหนักไปเสียก่อน หรือเจ้ากรรมก็แค่ว่ามารนะครับมารที่เป็นเทพบุตรมานะลูกลูกลูกหลานนะครับ ไม่มาปิดกั้น หรือว่าเหตุปัจจัยไม่มาปิดกั้นนะครับทำให้เรามีจังหวะโอกาสในการปฏิบัติธรรม1 เดือนอย่างเต็มที่3 เดือนอย่างเต็มที่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ หลายๆคนทำไม่ได้นะอย่างอาตมาเองนะครับ สอนปฏิบัติธรรมขั้นสูงธรรมโมลีนะครับ หลายคนนั้นปฏิบัติแบบเอาวุ่นนะครับ มาปฏิบัติกัน5 วัน 7 วันเนี่ย แต่พอมาปฏิบัติแล้วมันเกิดสภาวะธรรมเกิดความเข้าใจขึ้นมา ตั้งใจว่าจะมาปฏิบัติยาวๆเป็นเดือนแต่ขอไปปรึกษาลูกปรึกษาสามีปรึกษาญาติก่อน แทบทั้งหมดนะครับ จะไม่มาต่อ เพราะว่าไม่ได้รับความเห็นชอบ หรือไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับ เรื่องปัจจัยค่าใช้จ่าย หรือว่าให้โอกาสนะครับ ต้องกลับไปทำงานและต้องกลับไปอยู่กับลูกกับหลานลูกหลานไม่ค่อยจะไว้ใจมากนักว่าไปอยู่สำนักแล้วเดี๋ยวจะพากันเพี้ยนเหมือนที่เขาว่าไงนะครับ ก็หลายคนนะครับ ตอนที่ลากลับนะก็มาบอกนะครับว่าตั้งใจจะมาใหม่นะครั้งนี้มาแค่5 วัน 7 วัน แต่ตั้งใจจะมาใหม่สัก1 เดือนสักเป็นปี แต่น้อยคนนะที่จะได้กลับมาจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็กลับมาแค่ทำบุญเฉยๆนะครับ แต่ถ้าให้มาอยู่ปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยก็น้อย หรือถ้าจะกลับมาใหม่ ก็กลับมา2-3 วันแบบเดิมนะอันนี้ก็โอกาสมีน้อย แต่ก็พอเห็นทางนะครับว่ามันมีทางของการทำชำระให้เบาบางอยู่บ้าง ทีนี้ถ้าว่าโดยการล้างบาปตามหลักพุทธเนี่ยนะครับ ที่จริงแล้วคำว่าล้างบาปเนี่ยมีปรากฏในคัมภีร์พุทธศาสนานะคำว่าล้างบาปพ้นจากบาปเนี่ยแต่อาจจะคนละความหมายกันกับที่ศาสนาอื่นเขาใช้กันนะครับ คือถ้าเป็นคำว่าล้างบาปแบบคนทั่วๆไปนะครับ หมายถึงว่าล้างความผิดโดยที่ไม่ต้องเสวยวิบากใดๆเลยนะครับ เหมือนก็เป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องต่อแต่นี้มีแต่ร่ำมีแต่รวยอย่างนี้นะครับคำสอนพุทธของมันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ครับ ก็คือจะเสวยสุขเนี่ยมันต้องแล้วแต่เหตุปัจจัย
อื่นๆด้วยนะครับ แต่ถ้าว่าโดยเหตุปัจจัยที่นำไปสู่นรก เหตุปัจจัยที่ทำให้จิตต้องกลับไปทุกข์กับตัวลมแบบเดิมๆเนี่ย อันนี้ตามหลักพุทธมีบอกไว้นะครับว่า สามารถเข้าไปชำระล้างในกลไกของสังขารของวิญญาณได้ แม้ถ้าว่าโดยวิบากกรรมนะครับ ก็ยังต้องอยู่กับตัวอารมณ์ที่ก่อให้เกิดความทุกข์นะครับ ความทุกข์ความสุขบ้างทุกข์บ้าง แต่จิตที่จะไม่ไปทุกข์กับตัวอารมณ์จิตที่จะไม่ไปหลงกับตัวอารมณ์ทั้งขณะเป็นขณะตาย ตรงนี้แหละครับ มันมีกระบวนการฝึกพัฒนาปัญญา ฝึกพัฒนาสติสมาธิปัญญา ที่นำไปสู่การชำระล้างตัวกิเลสนะครับ ที่นำไปสู่การเสวยผลที่เป็นทุกข์ทีนี้ครับมันอยู่ที่ว่าบาปมันคืออะไรนะครับ ตามหลักพุทธเนี่ยบาปมันคือภาวะเศร้า ภาวะอารมณ์เศร้าหมองของจิตนะครับ บาปเนี่ย ภาวะอารมณ์เศร้าหมองของจิตที่นำไปสู่อบายภูมิคำว่าบาป ถ้าเป็นคำแปลนะครับ แปลว่า ไปตกนรกนะครับ ไปตกอบายภูมินะบาปนี่แปลว่า ให้ถึงอบายภูมิ ธรรมชาติภาวะที่นำให้ตกนรกนะให้ตกอบายภูมิ ไปเป็นเดรัจฉาน ก็คือภาวะที่ทำให้สัตว์ยังต้องไปตกทุกข์นะครับ คือบาป ซึ่งภาวะที่ทำให้สัตว์ต้องไปตกทุกข์เนี่ย อันนี้เป็นลักษณะความเข้าใจพิเศษที่ศาสนาพุทธมีต่างจากศาสนาอื่นนะครับ ธรรมชาติที่นำไปสู่อบายภูมิ ที่สัตว์ทุกชีวิตทุกศาสนามีเหมือนกัน ก็คือตัวอารมณ์กรรมนะครับ ไม่ว่าจะไปนรกหรือสวรรค์นะครับ แต่สิ่งที่นำพาไปคือตัวอารมณ์กรรม แต่ตัวอารมณ์กรรมที่นำไปสู่อบายภูมิ ก็คือไปเป็นเดรัจฉานบ้างเปรตบ้างตกนรกบ้างหรือง่ายๆเลย ตัวอารมณ์ที่ทำให้จิตขุ่นมัวนอนไม่หลับอันนี้นะธรรมชาตินะครับ ก็คือภาวะอารมณ์ความรู้สึก ที่ทำให้จิตขณะนอนหลับขุ่นมัวนอนไม่หลับนะอันนี้แหละนะครับ มันเกิดขึ้นกับผู้ที่ไปสะสมเหตุปัจจัยที่ไม่ดีมานะครับ เช่นทำผิดศีลมาทำผิดศีลผิดธรรมมานะครับ หรือไปก่อตัวอารมณ์เหล่านั้นมานะครับ ซึ่งกระบวนการตรงนี้แหละเรียกว่าเป็นตัวอารมณ์กรรม ก็คือเป็นตัวอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากกรรมนะครับ ให้จิตยึดขณะตายไปเกิดในภพชาติใหม่ หรือขณะจิตปัจจุบันทำให้จิตเป็นทุกข์ขึ้น ชัดๆก็คือตอนที่นอนไม่หลับนะครับ หรือตอนที่ทุกข์กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นานๆนะครับ อันนี้แหละครับคือภาวะแห่งบาป ฉะนั้นบาปเป็นที่นี้สำหรับชาวพุทธแล้วนะครับ ไม่ใช่มุ่งถึงสิ่งที่พาไปนรกเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่คือภาวะที่ทำให้จิตใจทุกข์นะครับทุกข์นั่นเองนะครับ ซึ่งภาวะที่ทำให้จิตใจทุกข์เนี่ยบางแม้ว่าจะมีอารมณ์จากภายนอกก็จริงนะครับ แต่มันเป็นภาวะความรู้สึกธรรมารมณ์ภายในจิตนะครับ ที่เข้ามานะซึ่งธรรมารมณ์ภายในจิตที่เข้ามาเนี่ยเราคุมมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะนึกถึงเรื่องนั้น เดี๋ยวมันจะกังวลถึงเรื่องนี้ เดี๋ยวมันจะเบื่อกับอย่างนั้นนะครับ ต่อให้นั่งเฉยๆนะอย่างนี้นะครับง่ายๆครับตอนนั่งสมาธินะครับ ตอนนั่ง
นั่งเจริญสตินะครับ รู้พองรู้ยุบนะมันรู้พองรู้ยุบจริงๆซะเมื่อไหร่มันรู้พองรู้ยุบแล้วก็ไปโน่นไปคิดโน่นไปคิดนี่แล้วก็เวียนมาใหม่รู้พองรู้ยุบใหม่นะครับ อารมณ์ที่จิตเผลอไปรู้ไปยึดแล้วก็หลงไปกับมันนะครับ แล้วอารมณ์นั้นอ่ะ มันก่อความทุกข์ให้กับจิตนะอันนั้นแหละคือบาปนะซึ่งตรงนี้แหละ มันมีเงื่อนไขที่เราจะไม่ทุกข์ไปกับมันได้ ต่อให้ตัวอารมณ์เป็นบาปนะครับ แต่เราไม่ทุกข์ไปกับมันได้ทำอย่างไรหนึ่งมันไม่ใช่จิต มันเป็นตัวอารมณ์ที่ถูกจิตยึดอีกยึดอีกยึดอีกทีหนึ่งนะครับ บาปไม่ใช่จิตนะเงื่อนเงื่อนไขของการล้างบาปนะครับ เราต้องเข้าใจว่าบาปไม่ใช่จิต และบาปก็ไม่ใช่เรา แต่บาปเป็นเหตุปัจจัยที่ก่อตัวอารมณ์ที่เป็นอกุศลให้จิตหลงยึดแล้วทุกข์ไปกับมัน หรือนำไปสู่ทุกข์ฉะนั้นในเมื่อบาปเป็นตัวอารมณ์ มันอยู่ที่ว่าจิตเราหรือจิตนะครับ หลงเวลามีตัวอารมณ์น่ะหลงไปกับตัวอารมณ์หรือกำหนดรู้ชัดตัวอารมณ์ขณะที่บาปอารมณ์บาปอารมณ์กรรมเกิดขึ้น ให้จิตรู้ให้จิตยึดนะขณะนั้นน่ะจิตมีสติคลองอยู่ไหมมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามีอินทรีย์ห้าเเกาะอยู่กับจิตไหมก็คือมีศักยภาพไหมถ้าจิตตรงนั้นนะครับเป็นแค่จิตปุถุชนหรือเป็นแค่จิตที่มากด้วยความหลงของปุถุชนนะครับมันก็ง่ายต่อการหลงอารมณ์แบบยึดนะครับอะอะอารมณ์ใดที่ก่อความเสียใจหากเกิดขึ้นก็หลงเสียใจกับตัวอารมณ์นั้นนะอารมณ์ใดที่ก่อให้เกิดความน้อยใจเมื่อเกิดขึ้นก็น้อยใจกับตัวอารมณ์นั้น อารมณ์ใดที่ก่อให้เกิดความไม่สบายใจก็ไปแบบหลงไหลไปกับตัวอารมณ์นั้นนะครับ กระบวนการล้างบาปของศาสนาพุทธคืออะไรครับ คือฝึกสติสมาธิปัญญาให้อยู่กับจิตได้มากขึ้น หรือง่ายๆครับ ถ้าจะให้สมบูรณ์นะ ฝึกสติสมาธิปัญญาจนเกิดญาณที่มีกำลังประหารสังโยชน์3แล้วจิตก็จะเป็นพระโสดาบันที่มีสัมมาทิฏฐิอย่างถาวรเลยครับ อยู่กับจิตนะอย่างถาวรเลยโยกจิตนะครับหากมีสัมมาทิฏฐิอย่างถาวรอยู่กับจิตนะครับ ถึงแม้ว่าคืออย่างนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันก็มีอาการเกิดดับไปจังหวะของตัวลมนะครับ แต่สัมมาทิฏฐิตัวนี้นะครับ มันจะไม่ขาดหายไปนะครับ แล้วเมื่อเกิดอารมณ์ที่เป็นบาปขึ้นมา ความสัมมาทิฏฐิเนี่ยเขาจะเข้าไปเห็นในตัวอารมณ์นั้น โดยความเป็นอารมณ์รูปนาม เอาไว้รู้ ไม่ใช่หลงทุกข์ไปกับมันเหมือนกับปุถุชนคนทั่วไป ต่อให้อารมณ์นั้นเป็นบาปที่ทำให้ทุกข์นะครับ ก็มีเรื่องมีราวให้เราเสียใจเข้ามานึกถึงคนนั้นนึกถึงคนนี้มีเรื่องราวข่าวข่าวข่าวน่าเสียใจอะไรขึ้นมา หรือเราเองร่างกายก็เจ็บป่วยพิการอะไรขึ้นมา แต่สัมมาทิฏฐิตัวนี้นะครับ เขาประคองจิตให้รับรู้ตัวอารมณ์ ให้เห็นว่าเป็นเพียงรูปนามขันธ์ห้าที่เป็นตัวอารมณ์รูปนามเอาไว้เจริญสติเอาไว้รู้พูดง่ายๆต่อให้ป่วยกำลังจะตาย หากมีสัมมาทิฏฐิไม่เป็นปัญหาต่อตัวอารมณ์นะครับเพราะอะไรครับเพราะมันก็รู้ไปในตัวอารมณ์นั้น ตามที่มันเกิดดับแต่ไม่หลงยึดกับตัวอารมณ์ว่าตอนนี้ตัวฉันลุกขึ้นไม่ได้แล้วขาก็ขาดแล้วป่วยไม่สามารถรักษาหายแล้ว
มันไม่เห็นเป็นเราเป็นผู้ป่วย มันเห็นเป็นเพียงขันธ์ที่ทรุดโทรมจิตรู้ในอาการเจ็บอาการตึงนะครับ ตามอาการที่จิตรู้โดยความเป็นรูปนาม แล้วเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันก็จะทุกข์ขึ้นมา มันก็ทุกข์ขึ้นมาจากเหตุปัจจัยที่เป็นตัณหาอุปาทานนะครับ มันไม่ใช่ทุกข์เพราะเป็นขาเราเป็นตัวเรา เป็นเพื่อนเราเป็นญาติเรา แต่ที่ทุกข์ขึ้นมาเพราะยังมีจิตที่อาตนาอุปาทานตัณหาอุปาทานนั้น มันก็ไม่ใช่เรา มันเป็นเพียงภาวะของกิเลสที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย เพราะเรายังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์มันก็ยังมีอยู่ แต่เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วนะครับเขาก็จะไม่ยึดความเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาอีก ก็เห็นอาการจางคลายดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดดับเกิดดับเกิดดับ อารมณ์ที่ก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น ก็ยังมีอยู่ตามวิบากกรรม แต่จิตที่ไปหลงยึดให้ทุกข์ไปกับมันจิตนั้นไม่หลงเหมือนเดิมแล้ว เพราะจิตมีสัมมาทิฏฐิจากการเจริญฌานเจริญญาณจนบรรลุโสดาบันได้แล้ว หรือจนเกิดสัมมาทิฏฐิได้แล้ว กระบวนการนี้แหละคือกระบวนการที่ระงับจิตไม่ให้ไปสู่อบายภูมิ ก็คือให้มันหลุดไปจากบาปพ้นไปจากบาปนั่นกระบวนการของการอะไรครับ ล้างบาปอกุศลนี่มันมีอยู่นะนี่ล้างบาปอกุศลเนี่ยนี่ยกมาจากพระไตรปิฎกนะครับ ล้างบาปอกุศลเนี่ยล้างอะไรครับ ผู้ล้างบาปได้แล้ว มาจาก3-4สูตรนะครับ นี่แหละ เป็นตัวระบุว่าล้างบาปด้วยนะครับ ด้วยมรรคมีองค์8ด้วยปัญญารู้แจ้งอริยสัจ4นั่นเองนะครับ ที่จริงเรื่องนี้ก็ยกตัวอย่างบุคคลได้เยอะนะครับ แต่ว่าค่ำคืนนี้ก็คงยังไม่ยกตัวอย่างนะก็พูดประมาณนี้แหละ หากจะฟังต่อก็เอาไว้โอกาสต่อๆไปนะครับ พอจะเข้าใจกันนะ หลักสำคัญก็คือให้น้อมมาสู่การฝึกพัฒนาสติสมาธิปัญญานะครับจะล้างบาปหรือไม่ละล้างบาปไม่ใช่ประเด็นนะครับ แต่ว่ามันนำไปสู่การละอุปทานขันธ์5ละความยึดติดในรูปนามนะครับ ก็ทำให้ พ้นไปจากอบายภูมิได้นะครับ ก็คือตัวอารมณ์นะครับ หากยังมีขันธ์5นะ ก็จะก่อทุกข์ได้อีกนะครับ แต่ถ้าเกิดจิตนี้มีสัมมาทิฏฐิอารมณ์ก่อทุกข์ก็จริงนะครับ แต่ว่าจิตก็จะไม่ทุกข์ไปกับตัวอารมณ์ เพราะจิตมีสัมมาทิฏฐิไม่หลงไปกับมัน เหมือนกับปุถุชนคนทั่วไปนะจึงต้องแสวงหา ทางแห่งมรรคผลก็คือโสดาบันเป็นต้น ให้ได้แต่นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เดือนนี้นะเท่าที่มีโอกาสนะครับ ในการเดินจงกรมได้อยู่นะนั่งภาวนาได้อยู่นะครับ ก่อนที่โอกาสเช่นนี้จะหมดหายไป เมื่อเราต้องแก่ชราต้องเจ็บต้องป่วยหนักไปกว่านี้นะครับอ้าวก็คงจบเท่านี้นะใครมีประเด็นอะไรจะสอบถามพูดคุย พระอาจารย์พระอาจารย์มีท่านใดในห้องไลน์จะถามพระอาจารย์ไหมคะ เชิญนะคะ ไมค์เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ คือเสียงโยมไม่ค่อยชัดนะ ไม่ชัดเหรอคะ อ่าชัดขึ้นนิดหนึ่ง อ๋อ เพราะฉะนั้นใครถามเนี่ยก็ส่งเสียงดังๆหน่อย ได้พี่หมีถามเลยไหมคะ เชิญเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะครับอาตมาก็บรรยายมาจากหนังสือนะที่อาตมาเขียนแล้วก็พิมพ์แจกนะครับดาวน์โหลดได้จากเพจเฟซบุ๊กของอาตมานะ พระภาวนาพิสารเมธีนะครับ พระ หนั อาง จารย์ สือ หนังสือ 170 หน้า 175 เล่มใหญ่มากไหมเจ้าคะ ครับ แต่เล่มไม่ใหญ่ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้นะพิมพ์แจกหมดไปทั้ง7-8 ปีแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้พิมพ์เพิ่มนะ ช่วงนี้มีแจกก็เฉพาะไฟล์ PDF นะแต่ว่าตัวหนังสือนะไม่ได้พิมพ์แจกแล้ว ได้โยมไม่ทราบเพราะว่ามีคนจะไปปฏิบัติที่ศูนย์นะคะ อ๋อถ้าไปที่ศูนย์ก็มีการเทศน์บรรยายให้ฟังได้อยู่ เขาจะไป ส่วน เห็นเขามาถาม หนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่มีแจกนะครับ ที่ว่ามีแจกคือหนังสือคู่มือปฏิบัติธรรม อืม แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือพิเศษนะการล้างบาปแก้ไขกรรมเนี่ยหนังสือพิเศษ แต่ก็ไม่แน่นะ
หากใครสนใจก็รวมปัจจัยมาเดี๋ยวจะพิมพ์ให้ คืออย่างนี้ใช่ไหมเล่มหนาหน่อยนี่ ถ้าพิมพ์1,000 เล่มนี่ ก็เล่มหนึ่งก็ประมาณ45 บาทนะครับถ้า1,000 เล่มนี่35 บาทนะ35 บาท แต่ถ้าพิมพ์2,000 เล่ม ก็เล่มหนึ่งก็ประมาณ20 บาทประมาณนั้นนะโยมก็ลองคิดราคาดูเองก็ได้ถ้าเกิดโยมอ่าสสนใจนะเห็นว่าควรพิมพ์เผื่อไว้แพร่นะครับ แต่ว่าอาตมาช่วงนี้ไม่ได้พิมพ์เล่มนี้นะครับฉะนั้นถ้าหากใครสนใจเนี่ยก็รับไฟล์ PDF ไปนะครับเพราะหนังสือนี่มันต้องพกพานะ ตอนนี้เรามีโทรศัพท์นี่เราก็เปิดทางโทรศัพท์ดูหน้าจอเป็นไฟล์ PDF มันก็จะสะดวกนะครับ แต่ไม่มีแจกเป็นหนังสือแล้วอย่างอื่นแล้วครับ มีคำถามเรื่องจะไปปฏิบัติธรรมโมลีใช่ไหมก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ แต่ว่าปีนี้พิเศษนะถ้าโยมจะมาปฏิบัติแบบฝึกฝนเป็นหมู่คณะนะครับ ปีนี้เนี่ยจะเริ่มช่วงเข้าพรรษา ถ้าเป็นช่วงอื่นนี่จะรับแบบสอนปกตินะครับมาเมื่อไหร่ก็รับเมื่อนั้นนะครับ เป็นการฝึกย่อยนะฝึกย่อยทีละคน2 คน แต่ถ้าจะให้อาตมานำปฏิบัติเองนะนำปฏิบัติเองแล้วสอนแบบนำพาปฏิบัตินำเดินนำนั่งเองนะครับ ประมาณเดือนหนึงนะจะเริ่มในช่วงเข้าเข้าพรรษา คือถ้ามาช่วงอื่นนะครับ อาจจะเป็นเทปเสียงบ้าง หรือว่าครูบาอาจารย์ท่านอื่นเป็นคนนำสอนบ้างอาตมาก็แค่เทศประกอบนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าอาตมานำเดินนำนั่งนำปฏิบัติอะไรเอง เรื่องกฎระเบียบอะไรเนี่ยแบบเข้มข้นเนี่ยนะจะเริ่มเฉพาะ1 เดือนในพรรษาแรกนะครับฉะนั้นถ้าใครสนใจก็มาได้ สามแหละพอดี แต่ที่ว่า1 เดือนที่ว่าเนี่ยก็คือถ้าโยมมีเวลา5 วัน7 วันก็มาได้นะครับ แต่ว่าอาตมาจะสอนให้เต็มที่หนึ่งเดือน หลังจากนั้นก็จะแยกปฏิบัติแบบต่างคนต่างทำ พระอาจารย์ไหนๆโยมก็ถามพระอาจารย์แล้วพอดีมีคนสอบถามโยมมาค่ะว่าขออนุญาตสอบถามค่ะศูนย์ธรรมโมลีถ้าจะไปนั่งรถไฟไปได้ไหมคะ รถไฟได้อยู่ไปที่อำเภอปากช่อง ปากช่องตอนนี้สถานีปากช่องกำลังทำแบบสวยแบบสวยงามเลยนะ เพราะว่าจะเป็นทั้งสถานีรถธรรมดาด้วยแล้วก็รถทางทางด่วนด้วยนะครับหมายถึงอำเภอปากช่อง ลงปากช่องเหรอเจ้าคะอ่าอ่าลงสถานีปากช่อง ลงสายปากช่องแล้วจากปากช่องไปศูนย์ยังไงทีนี้ปากช่องไปศูนย์นี่โยมต้องต่อรถเอานะครับ ต่อรถนี่ก็ใช้แบบเหมาเอานะ หรืออย่างนี้ก็ได้โยมโยมจำเบอร์โทรของสำนักไว้ แล้วโยมก็โทรให้สำนักไปรับ โอเคพระอาจารย์ให้เบอร์สำนักอีกทีหนึ่งครับพระอาจารย์เบอร์สำนักนี่เป็นเบอร์ของท่านอาจารย์ปานะชัยนะปานชัยค่ะเดี๋ยวอาตมาจะเปิดให้ดู โยมจะได้ตอบเข้าไปเพราะโยมไม่แน่ใจค่ะก็ถามมาเมื่อวันที่24อืมถ้าเป็นเบอร์ก็เบอร์ของท่านอาจารย์ปานะชัยอ่าถ้าใครสนใจก็จดไว้นะครับ พระอาจารย์ปานะชัย โทรศัพท์นะ092อืม092 317นะ562092317ถ้า317 5620ถ้าโทรไม่ติดนะครับก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์พระจักรพงศ์ปิยธรรมโม แต่ว่าท่านไม่ค่อยว่างนะเพราะว่าท่านจะสอบรมเยอะหน่อยนะครับ ท่านอาจารย์จักรพงศ์บอกเบอร์โทรด้วยครับ099ครับอ่าศูนสองย์เก้าเก้า099นะ099059 0594995ครับผม 49954995ท่านเป็นด็อกเก้าด็อกต้อง4 ตัวพระด็อกเตอร์จักรพงศ์ปิยธรรมโมท่านจักรพงศ์บอกท่านจักรพงศ์บอกเขาอีกครั้งหนึ่งครับ099ครับ099 059ครับ059 4995ครับ4995นะครับ
ก็คือท่านอาจารย์พระจักรพงศ์ปิยธรรม ครับ อา ผ จารย์ ม จักรพงศ์โหเลข 9 ต้อง 5 ตัวนะคะ อาจารย์ ท่านก็เป็นมงคลของท่านนะ จริงๆก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับ มี2ท่านก็มีแม่ชีนวพร ทองศรีเพชรนะครับ แต่วันนี้เบอร์ส่วนตัวอาตมาไม่ทราบนะครับ แต่ว่าโยมดร.บุญชยา คือครูบาอาจารย์แทบทั้งหมดนะครับ จบหลักสูตรจากบาลีพุทธโคตรศึกษาพระไตรปิฎกมานะครับซึ่งอาตมาเป็นอาจารย์สอนเนี่ย ก็จบด็อกเตอร์วิปัสสนากันมานะ คือโยมมาที่นี่แล้วนะครับ หากโยมสนใจปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติต่อไปเลย แต่ถ้าเกิดต้องการศึกษาแบบวิชาการ ก็ไปสมัครเรียนกับครูบาอาจารย์นะครับ เป็นระดับปริญญาโทปริญญาเอกได้ด้วยนะครับ ก็คือมาปฏิบัติดูก่อน ถ้าสนใจจะนำไปสอนต่อ แล้วก็วิชาการก็ไปสมัครเรียนต่อได้นะครับ หรือถ้าเกิดจะอยู่แบบปฏิบัติธรรมอย่างเดียว ก็อยู่ที่สำนักไปเลย อ่า พี่หมีมีคำถามใช่ไหมคะให้เปิดไมค์เชิญเลยค่ะ ค่ะนมัสการค่ะ อาจารย์ได้ยินไหมเจ้าคะ ได้ยินแต่ไม่ค่อยชัดนะโยมพูดช้า ก็ทางของอาจารย์มีด้านหลังมีเสียงค่ะดังค่ะไม่ทราบไมค์มีใครเปิดไม ๆ ค์ คือเสียงมันซ่าหน่อย ไม่ใช่ค่ะทางด้านหลังเหมือนกับมีของทางพระอาจารย์ค่ะเหมือนกับมีคนพูดแซงค่ะ อาจารย์มีใครอยู่ตรงนั้นป่ะคะ ไม่มีนะ โอเคค่ะนั่นก็เชิญพี่หมีพูดได้เลยค่ะ ค่ะนมัสการค่ะพระอาจารย์ เดินพอ อยากจะถามว่าไอ้ญาณปัญญาเนี่ยนะคะ มันสามารถเห็นว่าตัวเราเป็นคนมีญาณปัญญา หรือว่าตัวเราเป็นคนทำญาณปัญญาให้เกิดขึ้นหรือเปล่าคะ ญาณปัญญานะคือก็คือมันอยู่เป็นช่วงนะ ถ้าเป็นช่วงแรกนะครับ ก็จะรู้สึกเหมือนว่าตัวเราเป็นผู้ทำญาณแรกๆนะ ค่ะ แต่ว่าเมื่อเกิดเป็นวิปัสสนาญาณคือญาณเนี่ยหลักๆมันมี2ช่วง ถ้าเป็นญาณปัญญาช่วงแรกๆนะครับ ที่ว่ารู้รูปนามนะพิจารณารูปนามเนี่ยก็ยังพอรู้สึกอยู่ว่าตัวเราเป็นผู้มีญาณปัญญานะครับ แต่ถ้าถึงขั้นที่ว่าเป็นวิปัสสนาญาณนะครับ มันก็จะไม่รู้สึกว่าเป็นตัวเรา ในขณะที่มีญาณนะ แต่ปกติเนี่ยรู้สึกครับ คือปกติรู้สึกว่ามีเรา แต่ทันทีที่ระลึกรู้ในตัวอารมณ์นะครับ จนเป็นสภาวะรับรู้รูปนามเกิดดับได้ มันจึงไม่มีอะไรให้มันจึงไม่มีช่องนะครับ ให้รู้สึกว่าเราเป็นผู้รู้ หรือตัวตนที่เป็นเราเป็นผู้ถูกรู้ เพราะถ้าเกิดเป็นเราเนี่ย เราจะพยายามทำให้มันได้ทำให้มันถาวรนะ คือเนี่ยคำว่าเราเนี่ยคืออะไร ลักษณะที่เป็นเรานะครับ คือลักษณะที่ให้มีสติตลอด ถ้าเป็นเรานะครับ ให้มีสมาธิตลอด ให้ญาณเป็นของเรา แต่ถ้าพอเป็นวิปัสสนานะครับ มันจะเป็นสติไปตามจังหวะของตัวอารมณ์นะครับ รับรู้แล้วมันไม่ใช่รู้แบบรู้ไปเรื่อยนะครับ มันรู้ไปตามจังหวะของตัวอารมณ์ ซึ่งถ้าเป็นตัวเราเนี่ยเราจะไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น เราอยากจะให้มันรู้แบบรู้ถาวร แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันรู้แบบเป็นจังหวะรับรู้ของตามตัวลมมันไม่ถาวรตามที่เราต้องการนะครับ หากยังรู้สึกว่าเป็นเราก็คือ มีสติตามที่เราต้องการ อย่างนั้นเป็นเรา แต่ถ้าพอเป็นวิปัสสนาแล้วนะครับ มันมีสติไปตามอาการเกิดดับของตัวอารมณ์ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวอารมณ์เกิดดับอย่างไร สติก็มีจังหวะเกิดดับไปกับตัวอารมณ์อย่างนั้นนะ ค่ะ ความเป็นเราตรงนี้นะครับอย่างนี้นะถ้าเกิดจะฝึกง่ายๆนะครับ
มันมีเทคนิคการฝึกอยู่ ก็คือปกติสายพองยุบเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์บอกว่า ก่อนที่จะขยับกายนี่ ให้ดูจิตอยากก่อนใช่ไหมต้นจิตใช่ไหม ก่อนลุกขึ้น แสดงว่ามันมีเราเป็นผู้อยากลุกก่อนนะ อยากลุกหนอก่อนแล้วจึงค่อยลุก มันก็เห็นว่าเราเป็นผู้อยากลุกนะ ก่อนจะมือไปจับ ก็เห็นว่าเราเป็นผู้อยากจับนะ ก็ดูว่าอยากจับหนอก่อนจับ แต่นี่เป็นเพียงการฝึกเบื้องต้นนะครับ ถ้าเป็นการฝึกที่เป็นวิปัสสนาเนี่ยก่อนลุกขึ้น อยากลุกหนอ แล้วสังเกตดูว่า ภาวะอยากลุกมันยังอยู่ไหม อยากลุกขึ้นหนอ ภาวะจิตที่อยากลุกขึ้นมันยังอยู่ไหมครับ ถ้ายังอยากลุกอยู่ อย่าลุกนะครับ อยากลุกขึ้นหนอ จนอาการอยากที่เป็นเราผู้อยากดับแล้ว แต่มันมีแค่สติรู้ตัวด้วยปัญญารับรู้ว่าจำเป็นต้องลุก มันก็ลุกไปด้วยสติ แต่ไม่ลุกแบบอยากลุกแบบเดิมๆนะครับ มันจึงไม่มีเราเป็นผู้ลุก เพราะเราที่อยากลุกนั้น มันขาดหายไปตอนที่จิตรู้อยากแล้วนะอันนี้พอก็เป็นเทคนิคในการฝึกนะครับ ก็เหมือนจะกินข้าวไงนะครับ เห็นหนออยากกินหนอ ความรู้สึกจิตที่อยากยังอยู่ไหม ถ้ายังอยู่อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ อย่าทำตามความอยากนะ อยากกินหนอ อยากกินหนอ จนจิตที่นึกอยากดับแล้ว แต่มันมีกายที่ต้องกิน จึงค่อยมีสติล้วนไม่มีความอยากนะครับ ไปจับช้อนตักใส่ปากเคี้ยวด้วยสติล้วนไม่มีความอยากเลย แต่ถ้ายังมีความอยากโผล่เข้ามาหยุดก่อน แล้วดูอาการจิต เพราะถ้าเกิดปล่อยให้ทำตามความอยากมันจะมีความเป็นเราเกาะกุมจิต และไม่ใช่เป็นการระงับความอยากนะครับ แต่เป็นการดูอาการอยากของจิต แต่อาการอยากนี้นะครับ หากไม่ดูมันจะพาให้เกิดอุปาทานที่เป็นเราผู้ตักเราผู้กิน ก็คือตัณหานำไปสู่อะไรครับ อุปาทานภพชาติ แต่เราไปดูตัวตัณหา อยากกินหนอ อยากกินหนอ จนอาการอยากของจิตดับหาย แต่ต้องตักต้องกินเพราะอะไรครับ เพราะมีปัญญารู้ว่ามันจำเป็นต้องตักต้องกินก็เลย ไปด้วยรู้ในอาการเคลื่อนไหวของมือจับตักมาใส่ปากเคี้ยวดูอาการจังหวะจิตรับรู้นะครับ แต่นี้เป็นการฝึกแบบยานนะครับ แบบยาน ซึ่งผู้ปฏิบัติใหม่เนี่ยจะไม่ถึงขั้นนี้นะครับ เพราะถ้าทำขั้นนี้นี่ บางคนนะครับทำแล้วมันเหมือนกับเป็นการเกรงเกินไปทำให้ปวดหัวได้ ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติใหม่เนี่ยเอาแค่ดูเอาแค่รู้สึกว่าเราเป็นผู้ลุกเราเป็นผู้นั่ง เราเป็นผู้มีญาณไปก่อน แต่ว่าต้องละมันนะครับ มันจึงจะเป็นวิปัสสนาที่สมบูรณ์ได้นะครับก็ประมาณนี้นะ แล้วไอ้ตอนที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็พยายามจะมองทุกอย่างเป็นสักแต่ว่าพอมันเกิดอารมณ์ไม่ดีหรือ คำว่าสักแต่ว่าเนี่ยนะครับ ถ้าพยายามให้เป็นสักแต่ว่ามันจะไม่เป็นสักแต่ว่าอยู่ ถ้าพยายามจะให้เป็นสักแต่ว่าจะไม่เป็นสักแต่ว่าอยู่ แต่ให้ดูรู้ในสภาพตามที่มันเป็นของมันโดยที่ไม่เข้าไปจัดการอะไร ให้เป็นสักแต่ว่า แต่มันก็จะรู้ชัดตามความเป็นจริง แล้วเป็นสักแต่ว่าด้วยปัญญาแท้ๆไม่ใช่สักแต่ว่าเพราะเราเป็นผู้อยากจะให้รู้สึกว่าเป็นสักแต่ว่า หากพยายามนะครับ มันมีความอยากจะให้เป็นสักว่าของจิตมันมีอยากซ้อนอยากอยู่คำว่าสักแต่ว่าในคำนี้นะเข้าใจผิดกันเยอะ คือเราเป็นสักแต่ว่าด้วยสัญญาที่จำแบบตำรามานะอาการสักแต่ว่าที่แท้จริงก็คือ รับรู้ตัวอารมณ์ให้ได้มากจนจิต
เห็นรูปนามเกิดดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจนปล่อยวางเป็นอุเบกขาจิตญาณที่11แล้วตัวเราทั้งหมดมันจะเป็นสักแต่ว่าของเขาแบบอัตโนมัติเลย คือปฏิบัติให้เกิดถึงญาณที่11แล้วมันจะเป็นสักแต่ว่าถ้าเป็นญาณอื่นเรียกเป็นสักแต่ว่านะมันเป็นการนึกคิดสักแต่ว่านะครับ ก็คือสักแต่ว่าเท่าที่พยายามจะสักแต่ว่าแต่เมื่อไหร่เผลอเมื่อไหร่ลืมมันก็ยึดอีก แต่ถ้าปฏิบัติตามปกติเพื่อรู้รูปนามแล้วถึงญาณที่11ไม่ว่าอารมณ์ไหนเข้ามามันเป็นสักแต่ว่าหมดในญาณที่11ครับเพราะว่าสักแต่ว่านะคือเรื่องนี้นี่ก็ต้องบรรยายเพิ่มเติมกันนิดหน่อยนะครับฉะนั้นคำว่าสักแต่ว่านี่มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ หากเราแบบอยู่กับบ้านนะอยู่กับบ้านพยายามที่จะไม่ให้ทุกข์นะครับ คือสักแต่ว่าแบบทำความรู้สึกให้เป็นสักแต่ว่า ก็ถือว่าทำได้อยู่ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่ถ้าจะให้เป็นสักแต่ว่าที่เป็นตัวยานที่จะนำไปสู่การละกิเลสจริงเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่กับบ้านแล้วไม่ต้องการจะให้จิตทุกข์กับตัวลมมากนะครับ ก็พยายามสักแต่ว่าแบบปรุงแต่งจิตด้วยกุศลด้วยปัญญาที่เป็นสุตตมยปัญญา ก็มันก็ช่วยระงับทุกข์ในชีวิตประจำวันได้อยู่นะครับ แต่มันยังไม่ใช่สักแต่ว่าที่เป็นตัวยานที่จะนำไปสู่การละสังโยชน์ได้จริงนะครับ มันต้องเป็นสักแต่ว่าอีกแบบหนึ่งในญาณที่11นะครับคนละกระบวนการกันนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ดีกว่าปล่อยจิตให้มันยึดกับตัวลมแบบแบบเดิมนะครับ ก็ทำอย่างนี้ก็ถือว่าดี ค่ะ และไอ้ญาณที่พระอาจารย์ว่านี่วิปัสสนาญาณเนี่ย มันคือความว่างหรือเปล่าคะมันคือวิสัย คำว่ายานเนี่ยมันเป็นขั้นอยู่เป็นขั้นบางขั้นก็เป็นความว่างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นญาณนะครับ มันก็ว่างแบบรู้ว่างนะครับ คือคำว่าญาณเนี่ยคือพัฒนาตัวรู้ให้ถึงที่สุดคำว่าญาณนะครับ คือคำว่าญาณคือตัวปัญญา คือพัฒนาภาวะรู้ตัวอารมณ์เนี่ยให้ละเอียดถึงที่สุด จนเห็นว่าไม่มีอะไรในสิ่งที่มีอยู่นะครับ พัฒนาญาณคือพัฒนาปัญญา ตัวรู้อารมณ์ให้ถึงที่สุด จนถึงขั้นที่ว่ารับรู้ว่าไม่มีอะไรในสิ่งที่มีอยู่ คืออะไรครับ คือมันมีตัวสภาวะรูปนามอยู่นะ แต่รูปนามนะมันมีจังหวะของอาการเกิดดับนะครับ เกิดดับของรูปนามนั้น หาความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนไม่ได้เลย มันจึงเป็นความว่างจากสัตว์บุคคลตัวตน แต่ไม่ใช่ว่าว่างแบบไม่มีอะไรนะครับ มันว่างแบบมีรูปนามอยู่ พูดง่ายๆ งั้นก็จะถ้าถึงขั้นที่ว่าไม่มีอะไรเลยครับ มันก็ว่างแบบมีจิตรู้ว่างอยู่ มันไม่ได้ว่างแบบว่างคิดเอาเองนะครับ เพราะว่างยังไงมันก็มีจิตรู้ว่างอยู่นะ แล้วจิตรู้ว่างตัวนี้นะครับ หากไม่ได้ว่างด้วยปัญญาจริงนะครับ ว่างด้วยการทิ้งอารมณ์หรือว่างด้วยการแช่นิ่งอยู่กับภาวะฌานนะครับ ว่างตัวนี้แหละครับ มันก็สร้างตัวอารมณ์คือมันว่างจากอารมณ์เดิมนะ แต่มันสร้างตัวอารมณ์ใหม่ต่อได้อีก ยกเว้นว่าว่างด้วยปัญญานะครับ มันจะตัดตัวอารมณ์เดิมออก แต่มันก็จะเข้าไปสู่ตัวอารมณ์ใหม่ที่ละเอียดจนสุดท้ายเป็นอาการว่างจากภาวะรู้ คืออะไร คือรู้ว่าไม่รู้ รู้ว่าไม่รู้ แต่ก็มีตัวรู้นะครับ แต่รู้ว่าไม่รู้ รู้ว่าอาการรู้ ก็ไม่เที่ยง รู้ว่าอาการรู้ก็ไม่ใช่ตัวตนนะครับ ซึ่งถึงตรงนั้นก็คือจังหวะที่กำลังน้อมเข้าสู่เรียกว่าจังหวะที่ตกเข้าสู่นิพพานนะครับ
แต่ตัวนิพพานนั้นอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้จะไม่พูดถึง อืมงั้นตัวว่างนี้ก็หมายถึงเราคือ คือ นิ คำว่าว่างตัวนี้นะครับ อย่าเชื่อว่าว่าง เพราะจริง ๆ แล้วมันไม่เคยว่างจริง คือว่างมีนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่เคยว่างจริง ที่ว่างก็เพราะว่าสติเรา มันยังเดิมอยู่ ที่เราเห็นว่าว่างรู้ว่าว่าง เพราะสติเรามันยังเดิมอยู่ ถ้าสติเรามากกว่านี้ ในความว่างมันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ครับนะอย่างนี้นะครับ หากโยมไปดูอะไรแล้วว่างนะครับ โยมลองเดินจงกรมให้มากขึ้นทุกวัน แล้วโยมไปดูความว่างแบบเดิมอยู่ แล้วโยมจะพบว่าในความว่างมันมีอีกหลายอย่าง คือถ้าโยมทำแบบเดิมแล้วไปดูความว่างแบบเดิมมันก็จะเห็นว่างแบบเดิมแต่ถ้าโยมเดินจงกรมให้ละเอียดขึ้น ดูจังหวะยกย่างเหยียบให้ละเอียดขึ้นเป็นสัมปชัญญะบัพพะแล้วโยมน้อมจิตไปดูความว่างแบบเดิมๆนะและโยมจะพบว่า มันมีอะไรหลายอย่างในความว่างนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างนี้นะครับ การที่เราเห็นความว่างเปรียบเหมือนกับเห็นบ่อน้ำใสอยู่ ที่เราเห็นความว่างเปรียบเหมือนเห็นบ่อน้ำใสไม่มีปลาเลย แต่ถามว่าจริงไหมบ่อน้ำทำไมเราเห็นบ่อน้ำใสไม่มีปลาเลยเลยครับ เพราะเราเห็นได้แค่อะไรครับ แค่น้ำข้างบนครับ แต่เราไม่มีศักยภาพมองเข้าไปที่ก้นบ่อครับ เมื่อไหร่เราได้ฝึกสติขั้นสูง ฝึกญาณปัญญาขั้นสูงที่มองเห็นถึงก้นบ่อ เราจะพบว่าข้างล่างมันมีสัตว์อีกเยอะเลยมีตัณหาอุปาทานที่เรายังละไม่ได้นะครับ สังโยชน์แล้วมันอีกเยอะเลยครับฉะนั้นที่เราเห็นบ้างนะเราเห็นศักยภาพสติแบบเดิมสมาธิแบบเดิมเลยเห็นแค่ข้างบนว่าน้ำใสไม่มีปลา แต่ข้างล่างมีเยอะสังโยชน์มันมีเยอะครับ ต่อให้บรรลุโสดาบันแล้วละสังโยชน์3นะแต่มันยังเหลือเท่าไหร่ครับ โสดาบันละสังโยชน์3แต่สังโยชน์มันยังเหลือไหม ยังเหลือ เหลืออีก7นะครับ แต่เราไปติดความว่างเสียฉะนั้นให้ไปฝึกสติขั้นสูงสมาธิขั้นสูงแล้วจะเห็นข้างใต้บ่อครับ มันมีเยอะครับฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อว่าว่างไม่มีอะไร ว่างจริง แต่ข้างในมันมีให้ฝึกเพิ่มครับ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เจริญพรอยู่ ก็คงประมาณนี้นะถ้าจะถามอะไรก็ถามอาจารย์มหาบุญเลิศเอาก็แล้วกันนะครับ หรือถ้าจะมาถามแบบปฏิบัติธรรมไปด้วยก็ที่ธรรมโมลีนะครับ หรือจะนัดฟังเทศน์ในโอกาสต่อๆไปก็ได้นะครับใครมีอะไรไหม มีใครจะถามคำถามพระอาจารย์ไหมคะ วินาทอง วินาทีทองใกล้จะจบแล้วนะคะ เชิญเลย จบตรงนี้เลยนะ ใช่ค่ะ อาจจะมาจะจบเองนะเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นไข้อยู่นะเป็น โอ ไข้อ เค ยู่ ค่ะพระอาจารย์ถ้างั้นจบเลยนะ พี่ คะ พจน์โอเห็นมีคนพิมพ์คำถาม เอามีพิมพ์คำถามเหรอ มี คะ คำถามนะ อ่านได้ไหมคะอ่านให้เลยค่ะ เอ้า อ้าว เห็นมีคนมีคำถามแต่คำถามหายไปแล้ว ช้าชัดนะช้าชัด เดี๋ยวคำถามกราบเรียนอาจารย์เจ้าคุณค่ะทำอย่างไรจึงจะไม่หลงอารมณ์ที่เป็นบาป ขณะที่ป่วย แล้วเกิดการปรุงแต่งในทางที่นำไปสู่อุบาย ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ฝึกสติปัฏฐาน อย่าแค่นั่งสมาธิ อย่าแค่นั่งสมาธิให้เจริญสติปัฏฐาน ปัญหาของเราก็คือ ปฏิบัติธรรมจริง แต่ไม่ทำสติปัฏฐานกันจริง ๆ เราปฏิบัติธรรมกันจริง แต่เราไม่ได้ฝึกสติปัฏฐานกันจริง ๆ นี่คือปัญหาครับ จริงไม่จริง เราปฏิบัติธรรมกันจริง แต่เราไม่ได้ฝึกสติปัฏฐานกันจริงนะครับ ให้โยมไปศึกษาเรื่องสติปัฏฐานให้สมบูรณ์ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ปฏิบัติธรรมนะ มันเป็นกระบวนการขั้นตอนนะครับ ที่ซับซ้อนนะครับ ซับซ้อน มันไม่ใช่แค่พองยุบครับ พองยุบนี่ได้แค่ฝึกสติ แต่ไม่ถึงขั้นสติปัฏฐานที่เป็นวิปัสสนา ฉะนั้นหากโยมจะทำได้ตรงนี้นะครับ
อย่าแค่เจริญสติ อย่าแค่นั่งสมาธิ ให้เจริญสติปัฏฐานที่เป็นวิปัสสนาจริง ๆ อย่างเป็นขั้นตอน คืออย่างนี้นะถ้าโยมไม่เชื่อนะครับ หากโยมมาฝึกที่บาลีพุทธโคตเนี่ยขอไปที่ธรรมโมลีเนี่ยโยมจะพบว่า พองยุบที่เราฝึกมานะมันเป็นแค่ฝึกสติสมาธิ พองยุบที่เป็นวิปัสสนามันเป็นอีกแบบหนึ่ง ที่จริงโยมเนี้ยโยมลองตามฟังคลิปที่ทำงานเทศไว้นะครับ เรื่องพองยุบนะโยมจะพบว่าพองยุบที่ฝึกกันทั่วๆไปเป็นแค่การฝึกสมาธิแล้วก็สติ ส่วนพองยุบในการฝึกสติปัฏฐานที่เป็นวิปัสสนาน่ะมันเป็นพองยุบอีกกระบวนการหนึ่ง ที่ต้องใช้เงื่อนไขและความซับซ้อน แต่สิ่งเหล่านี้นะครับอาตมาไม่ได้พูดเองนะครับ ให้โยมไปอ่านมหาสติปัฏฐานสูตร ในพระไตรปิฎกเล่มที่10จริงๆ อ่านจริงๆนะอย่าอ่านแค่หัวข้อนะ อ่านอ่านอ่านตอนจบของแต่ละตอนครับ ปัญหาคือเราอ่านแค่ช่วงต้น แต่ตอนจบของแต่ละตอนเราไม่ได้อ่าน อย่างนี้นะเดี๋ยวบรรยายครั้งหน้านะครับอ่ะอาตมาจะบรรยายเรื่องกระบวนการเจริญสติปัฏฐานตามหลักในพระไตรปิฎกนะกระบวนการเจริญสติปัฏฐานตามหลักในพระไตรปิฎกให้เห็นว่าไม่ใช่แค่รู้ลมหายใจไม่แค่รู้พองยุบแต่ต้องพิจารณาทำเป็นเหตุเกิดทำเป็นเหตุดับ และกระบวนการของการพิจารณาจิตพิจารณาญาณด้วยนะครับ มันจึงจะเป็นสติปัฏฐานที่เป็นวิปัสสนานะครับ อันนี้ก็สอบเป็นหลักการไว้นะ ก็ครั้งต่อไปพระอาจารย์ก็จะเป็นมิถุนาเสาร์ห้าวันที่29เจ้าค่ะได้อยู่ เสาร์ ก่ ห้า อนเข้าพรรษานะก่อนเข้าพรรษา เข้าพรรษาเมื่อไหร่เจ้าค่ะพระอาจารย์ ก็จะเข้าพรรษาช่วงนั้นแหละปลายเดือนมิถุนากรกฎานะครับ 29ยังเนาะพระอาจารย์ ครับ 29ก็พระอาจารย์29ถ้างั้นเดี๋ยวพระอาจารย์จะได้พักผ่อนนะคะ ก็ เจริญพรนะ อ่า สาธุอนุโมท พ นา ระอาจารย์ นะค วั รั น บ เกิดพระอาจารย์เมื่อไหร่นะเจ้าคะผ่านไปยังคะ ก็วันที่28ที่ผ่านมาอยู่ 28ที่ผ่านมาก็กราบ ครับ มุทิ อ่ะ ตา แต่โยมก็อุตส่าห์อยู่ถึงค่ำมืดตรงนี้นะ คือฝั่งไทยนี่ดึกนะ ฝั่งโยมก็สว่างแล้วมั้งนะ ถ้างั้นก็รับพรวันใหม่นะตั้งใจรับพร สัพพะโรควินิมุตโต สัพพสันตาภวันชิตุง สัพพะเวรมติขันโทนิพุตโธจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะอภิวันธนะสิริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุ อนุโมทนานะ วันใหม่กับชาวอเมริกา ชาวแคนาดาทุกท่าน ค่ะก็กราบพระรัตนตรัยก่อนเนาะแล้วจะได้กลับลาพระอาจารย์ทุกๆรูปนะคะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์เจ้าคุณแล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปทุกนามนะคะ กราบโทมินาโถกราบธัมโมมินาโถกราบสังฆูมินาโถแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะสาธุสาธุค่ะขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์